หินนี่นะหอมอย่างกระถินโอเคเอาหอมกระถินเนอะแม่นางเอ้ยชมเชยบ้านเราป่วยบ้านใจเราป่วยเนอะเรียบร้อยเนอะเอาตังใดแหมมาเอาละแม่เชียงลูพี่น้องไตใหญ่บริจาคที่ดินบ้านหนองผำกะหนองผักขาวก็บ่มีผักหนองอย่างบอกว่า100 บาทหนองผำกะนั่นเปิดเขียนถูกแล้วเขาบอกว่ามันผำได้ผำเล่นนะเอาละแม่รัดดาใหม่จันแดงบ้านท่าสาโอ้ตัวลุงถวายความเคารพตัวลุงมาแล้วเอาตัวลุงเด้อตัวลุงครับกับนิมนต์ตัวลุงไปนั่งอย่างก็เดี๋ยวก่อนเปิดประกาศให้ตัวลุงจะบอกตัวลุงนั่งตั้งกลางปุ่นเนอะตัวลุงครับตัวลุงนั่งตั้งปุ่นเนอะกล้องมันบัดถึงครับศรัทธาญาติโยมเนาะเอาละตอนนี้ตัวลุงจะดำเนินการต่อเนอะอีป้อกล้องเปิดจะส่องตัวลุงหันเอาละตัวลุงกลับนิมนต์ครับเจริญพรก็ขอเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเนาะหลังจากกินข้าวน้ำจำก็ตอนกองทัพนั้นเดินด้วยท้องตอนนี้ทำด้วยบุญกองทัพทำนั้นเดินด้วยบุญ จนนี้ญาติโยมท่านใดยังบ่ได้ตอกไม้มงคลก็เจริญพรได้เลยเน้อปูจาตามเจตนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสายบุญนี้มาทั่วสารทิศตกออกใต้ไกลไก่นะต่างเมืองเป้าเมืองฝังเจงแสนเจงไฮนะพี่น้องดาราอั้งก็เดี๋ยวพระจะวาดลวดลายจะฟ้อนพี่น้องไตโดยนะฟ้อนโตมีเพิ่มเติมแม่หลวงหงสุภายองพี่น้องบันร้อนตองเนอะมาหลายพี่น้องบันเฮาบกบอนมาคือนั้นท้องคำว่าแม่แรงเนอะโฮมทำบุญน้ำ500 บาทมันมีเพิ่มเติมจ่าสิบเอกนพดลนางสุภาพรเด็กหญิงธนพรกุลนมาพี่น้องบันดอนตองโฮมทำบุญน้ำ100 บาทขอให้น้องมีสติปัญญาเห็นหนังสือเก่งๆนึกในสว่างหรือว่าในเป่งลึง สว่างนี่แปลว่าเป่งลึงแล้วก็นางสมเพชรภูดอนตองพี่น้องดอนตองนี่ก็รวมน้ำบุญน้ำ100 บาทเนาะไอ้ตีมาตีดอนตองใครดูมาดูมือมเตเวเนี่ย ตีดอนตองมีเพิ่มเติมแม่ลัดดาใหม่จันแดงนะอันนี้ก็มาจากบ้านตาสลาร่วมทำบุญอันนี้5 แผ่นด้วยกันเนอะ100 บาทสาธุเอามาเลยสดาวันเวลาล่วงเลยผ่านไปใกล้เวลานึยังมีโอกาสบ่สายเกินแก้บ่แย่เกินไปเที่ยงวันจะได้ไปตั้งต้นขบวนแถวที่บ้านบุญเนอะเจริญพรแม่พี่น้องศาลาเนาะแต่พี่น้องศาลาแม่ยังก็พี่น้องตาศาลามาจัดไหลแต่ตรงศาลาเนอะตุลุงตาคนเท่าไอ้ตั้งต้นบ้านไผ่ก็ไอ้วิโรจน์อินทนนท์เวลาเที่ยงเขาจะได้ขนหมดนะเนี่ยเขาจะได้ตั้งต้นไปปุ้นตั้งต้นขบวนแถวที่บ้านไอ้วิโรจน์อินทนนท์กรรมการวัดในสว่างนางสมเพชรภูดอนตองนะพี่น้องดอนตองรวมทำบุญแต้ม5 แผ่นเงินแผ่นทองเนอะนะ5 แผ่นร้อยแล้วก็มีแม่คำนวณยิ่งรักไทยอุทิศบุญกุศลพร้อมลูกหลานซื้อที่ดินแดม100 บาทแล้วก็มีนางแสงล่าเรือนมูลทำบุญกฐินจำนวนแถม100 บาทแล้วก็มีนางคำมาเรือนมูลบ้านปักตางเจริญร่วมทำบุญกฐินแถม1 ซองคำเรือนมูลก็บ้านปักตางเจริญทำบุญที่ดินแถม1 ซองสาธุอนุโมทนาเด้อตะกี้ก็หันนั้นลุงโบนี่นะเนาะฟังกระจืดกระเสียงเพิ่นนะลุงโบพร้อมกับทีมงาน
ดีเจนักจัดรายการจากเมืองนครลำปางเขลังนครนั้นเป็นดีเจส่วนตุลุงนี้เป็นเจดี มันกลับกันมีพิมพ์พิสาปันทิพย์ร่วมทำบุญกฐินวัดมนทาทิพย์จำนวนแต่100 บาทโอ้แล้วก็ทำบุญวันเกิดตัวนะฮะเนาะในวันเกิดโอ้แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนอะขอให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีจ่าสิบเอกนพดลนางสุภาพรและก็น้องธนพรกุลนามาพี่น้องบันดอนตองตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางรวมตำบลแผ่นแถมแผ่นท่องแถมหาแผ่นละ100 บาทนะฮะแล้วก็มีพักกมลนะฮะบุตรปัสสะร่วมตำบลอันนี้มาจากร้านเจ้ซ้อนพาณิชย์จากเมืองปานอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางแถม100 บาทเนาะแล้วก็จ่าสิบเอกนพดลนางสุภาพรน้องธนพรกุลนามาบันดอนตองนะโฮมดำบุญแถมจำนวนแถม100 บาทยินดีนะพี่น้องเด้อไปฟังปิกกันเถอะเด้อ วันนี้ขอเจริญพรต้อนรับพี่หนานอินสมเตปินพี่หนานเจดศรีมัคคนายกชื่อเสียงดังแล้วก็เป็นนั้นปุจจานวัดเจ็ดลินเด้อเนอะวันนี้เพิ่นจะมาทำหน้าที่ในการน้อมเวรเกณฑ์ตาลฮะพี่นานเจ็ดศรีหรือว่าพี่นานอินสมเตปินโตมีโตเนอะเตปินไร เจริญพร ขออนุญาตครับขอประกาศรถด้วยนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขพอพึ่งนอหนูนะครับ9127นะครับช่วยขยับรถด้วยนะครับเจ้าของรถพอพึ่งนอหนู9127เชียงใหม่ขยับขยายรถของท่านด้วยนะครับเพราะว่าจะมีรถด้านในออกนะครับตอนนี้ตัวลุงหนันมาแล้วนะครับป้าน้อยอู้สกรรมเนาะป้าน้อยก็จัดรายการอยู่ทางขึ้นของเราลองทักทาย ทักทายนะครับ ครับกกตน้องที่มาร่วมทำบุญวัดกล่าวมนทาทิพย์นะครับก่อนนั้นว่าเป็นเนื้อบุญหลากหลายด้วยกันเนาะหลายที่หลายจังหวัดหลายอำเภอวันนี้ก็มาร่วมกันทำบุญก็ขออนุโมทนาทุกท่านด้วยนะครับเนาะการทำบุญนี่ก็เป็นการฝากหรือว่าธนาคารบุญนะครับก็เป็นไปได้เนาะอันนี้ก็รวบรวมกันไว้หลากหลายที่หลากหลายคณะศรัทธาทั้งผู้สูงอายุหนุ่มสาวน้อยเนาะกับมาร่วมกันวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับในนามดีเจขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชานะครับ FM 98.75 วัดตองตักอำเภอจอมตองจังหวัดเชียงใหม่ครับครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านก็ที่มาร่วมกันนี้พ่อน้อยลองประชาสัมพันธ์รายการของพ่อน้อยนะออกตอนไหนช่วงไหนครับ พ่อน้อยพ่อหนานี่เป็นเก่งเรื่องประเพณีนะครับครับก็ขอบคุณท่านผู้กองชัยพรนะครับแล้วก็ท่านพระครูสนั่นหลวงพี่สนั่นเฮาก็ได้เป็นที่เผยแพร่ธรรมะขึ้นสีขาวเจ้ามืดนะครับเนาะ ตีสามเนาะตีสามรายการวิทยุก็มีตั้งตีสามนะครับตีสามเจ้าจนถึงป้นเที่ยงคืนเนี่ยเที่ยงคืนนี่คงจะมีป้นอาณาคมกำกับในการดูแลด้านรายการนะครับครับกลางวันก็ป้นอาณาคมหลังจากลุงโมกับดีเจรัตดาหรือว่าดีเจบัวตองนะครับตั้งขึ้นลำปางเนาะเปิ้นจบก่อนเที่ยงหรือจะเที่ยงพอดีนะครับป้นอาณาคมเปิ้นก็เข้าเที่ยงบ่ายโมงป้นอาณาคมเปิ้นก็ออกรายการดีเจหนุ่มป่าจ้อก็เข้าไปแทนบ่ายโมงนะครับ
ถึงบ่าย3 โมง ทุกวัน ตั้งแต่ ไหมครับ วันจันทร์กับวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับถ้าบ่ได้ไปที่ไหนบัติดธุระการงานอย่างก็จะรับใช้ท่านผู้ฟังทุกวันนะครับวันไหนบ่ได้ฟังกาดีเจบ่ได้มากานี่ก็ขอสุมาด้วยนะครับเนาะกับช่วงนี้ก็ขอให้ท่านได้ทำบุญกันเดินไปพอปุจจะกับปุจจาที่หลักไม้มงคลก็เชิญได้เนอะที่คณะกรรมการด้านในนะครับเชิญได้นะครับปุจจาหลักไม้มงคลเพื่อเป็นบุญกุศลที่ได้กำจูนเอาไปหน้าหรือว่าปัจจุบันนี่เนาะจะได้มีความสุขความเจริญในด้านการทำบุญให้ทานนะครับแล้วก็จะทานไว้ปัจจุบันหรือไว้ไปภาคหน้าอันนี้ก็เชิญได้นะครับที่คณะกรรมการข้างในปลัมนะครับผมครับนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับก็โอนไมค์ไปให้ผู้กองชัยพรนะครับเชิญครับผม ครับก็ขอขอบคุณป้าน้อยตัวนะครับก็เป็นหนึ่งในผู้ดำเนินรายการนะครับวันนี้ได้มานั่งที่นี่นะครับเพื่อช่วยงานกับทางสำนักสงฆ์เหล่ามนทาแห่งนี้นะครับกำหนดการในภาคกลางวันนะครับจากนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่ง 12:30 นาทีนะครับก็จะได้เชิญชวนคณะสายบุญนะครับคณะสายบุญทุกเส้นทุกสายนะครับที่ท่านได้นำต้นเงินต้นคานะครับมาร่วมนะครับถวายในวันนี้นะครับเอาแม่จงดีจากอำเภอฝางนะครับอ๋อแม่จงดีนี่แฟนรายการนะโทรมายินดีนะครับแม่จงดีมาช่วงเที่ยงครึ่งนะครับครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับเจ้าของต้นคาต้นเงินนะครับท่านก็ไปนำนะครับต้นคาของท่านไปตั้งขบวนได้นะครับตรงนั้นที่หน้าบ้านไอบีโรดนะครับหน้าบ้านไอบีโรดก็จะมีต้นคานะครับมีบริวารมีผ้าไตรกฐินมีบริวารกฐินพร้อมกับแผ่นศิลานะครับที่จะได้วางศิลากันวางศิลาฤกษ์นะครับแผ่นศิลาฤกษ์ที่ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับก็จะแห่มาพร้อมเดียวกันนะครับหลังจากมาถึงที่นี่นะครับเวลาประมาณ 13:39 นาทีนะครับก็จะเข้าสู่พิธีนะครับวางศิลาฤกษ์ลำดับแรกนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีถวายผ้ากฐินและบริวารกฐินเป็นลำดับต่อไปนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับจังฟ้อนพร้อมแล้วนะครับในชุดฟ้อนเล็บจากวัดห้องกอม่วงจังหวัดลำพูนนะครับท่านอยากจะชมนะครับชื่นชอบประเพณีเก่าๆนะครับประเพณีของเราจังฟ้อนก็ยินดีนะครับรถเจ้าของรถโตโยต้าไทเกอร์หมายเลขผอพึ่งนอหนู 9127 เชียงใหม่กรุณาย้ายรถด้วยนะครับกรุณาย้ายรถเพราะรถท่านจอดขวางอยู่นะครับรถด้านในจะออกนะครับตอนนี้จังฟ้อนเล็บวัดห้องกอม่วงก็จัดแถวเตรียมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมเมื่อไหร่ดนตรีขึ้นนะครับเราก็จะให้คุณผู้ชมที่นี่ที่อยู่ที่วัดเหล่าบุญทาได้ชมกันส่วนคุณผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านก็จะได้ฟังเสียงดนตรีประกอบกับการฟ้อนเล็บนะครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับดนตรีขึ้นผมก็จะได้หยุดประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้มีพิธีฟ้อนเล็บฟ้อนปฐมบทฟ้อนวีนะครับหลายชุดด้วยกันนะครับในช่วงนี้ก็สอดแทรกเข้ามานะครับนายสมานนางลำดวนมณีวันพร้อมครอบครัวบ้านเหล่าป่วยนะครับถวายแผ่นทองจำนวน100 บาทด้วยกันนะครับก็ขออนุโมทนานะครับแล้วก็ยังมีโกดังอบข้าวเปลือกหนองผ้าขาวกับ
ของพระกำนันสันติสุข และก็น้องเหล่าส้มนะครับชัยวงศ์นำโรงทานมาร่วมทำบุญ มีข้าวผัดกะเพราไข่ดาวนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับกับทางศรัทธาทางหนองผ้าขาวตัวนะครับนำโดยพ่อกำนันสันติสุขนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็กำลังรอความพร้อมของจังฟ้อนจากพี่น้องจากห้องกอม่วงติดกับนิคมอุตสาหกรรมลำพูนอันนี้ในนามของตุปี้สุพจน์ตุปี้น้อยซึ่งเป็นหนอนเนื้อเชื้อไข่พี่น้องบ้านเฮาวันนั้นเอาเครื่องเสียงมาตาแต่50,000นะแล้วก็เดี๋ยวนี้เอาฟอนมากำเอาแล้วฟอนเล็บนู่ ฟอนเล็บนี้คณะกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดลำพูนจังหวะฟ้อนอันช่วงช้านะของคณะฟ้อนเล็บในนี้เนาะมันจ้าหน่อยกินฟืดนะเมินเลยข้างหน้าอย่าบังนะฮะข้างหน้าอย่าบังด้านในบนในประลังที่พระอาจารย์สมหวังขอทางหน่อยจ้าขอทางหน่อยรถกำลังจะผ่านต่อจากฟ้อนเล็บพี่น้องไตใหญ่จะฟ้อนโตจะฟ้อนโตเนอะแต่ในเกษมดังขวัญหน้าบันดอนตองจำนวนอีก200 บาทจ้ะคุณธนัทพรคุณธนันพรสุภโชคพร้อมด้วยครอบครัวซื้อที่ดินบริจาควัดทรายบ้านสันต้นกอกนะฮะจำ100 บาทแล้วก็มีนางทาริณีนินคำแหงร่วมทำบุญนี้มาจากบ้านเลขที่157/28 หมู่ 13 ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญกฐิน500 บาทซื้อที่ดินเด็ก400 บาทรวมเป็น900 บาทนะขอบคุณนะเสร็จจากฟ้อนเล็บนะจะมีพี่น้องดันละอั่งเดี๋ยวก็จะเต้นโตเลยเนาะต่างงานคณะกรรมการว่าเดียวพี่น้องไตจะเต้นโตเลยแล้วก็อันนี้ลายต้อแต้นี่ก็เป็นเจ้าฟ้อนนะครับไม่เซ่ใช่ครับโอ้วันนี้คนมานักหนาป่าป้านมากพวงหลงหลายดังนั้นก็ศรัทธาก็ไปฟังติดลื้อหัวใจงานนี้ตอนบ่ายนี้ขณะนี้เจ้าภาพใหญ่ได้เดินทางมาถึงแล้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วได้เดินทางมาแต่เจ้าแล้วเนอะแม่แสงล่าเรือนโมนบ้านปากกลางเจริญนะร่วมประมูลซื้อที่ดิน100 บาทสาธุนะวันนี้ท่านจะได้พบกับมัคคณายกที่มีชื่อเสียงชุ่มเสียงดัง พี่นานอินสมเตปินหรือว่าพี่นานเจ็ดศรี
มกนายกเสียงดีจากวัดเกตลินนะฮะอาจารย์มหาวิษณุจารุธรรมโมนางวิมลวันปัญญาหลีพี่น้องบางปูเนาะพี่น้องหลายปีเขาร่วมทำบุญแบบ1 2นายกำธรนายกำธรนะฮะนางสถิตปรัญญากิติเวียงน้องเด็กชายกิติกวินกิติเวียงเนื้อวังกูก็วันที่23เด้อ23เป็นวันปิยะบดี13 ตุลางานบุญฉลองอายุวัฒนมงคลท่านพระครูวรวัฒน์พิสารแล้วก็ทอดพระป่าทอดกฐินโดยนะวัดวังกูตำบลน้ำดิบนายประเสริฐคำยองนะบ้านหลังม่อนดอยหล่อแล้วก็มีนางพรณภาชัยมูลร่วมทำบุญซื้อแผ่นตองแถม200 บาทนึงยังมีเวลาเที่ยงจะงดนะญาติโยมพาย่ำได้ตอกไม้มงคลเจิญนะเจ้าเด้อบูชาไม้มงคลได้ตอกไม้มงคลเบิกฟ้าเบิกแผ่นดินเบิกบุญเบิกบารมีเบิกวาสนาแม่แดงการทิยะบ้านใหม่พัฒนาแผ่นตองแถม100 บาทนางสาวจันฟองจันกีห่วมทำบุญใหม่พัฒนาแถม5 แผ่นจำนวนแถม100 บาทนะจันฟองนี่เป็นหอม50,000 กว่านั้น แล้วก็มีนายสมนึกนางอรภาสมย้อยแถม1 ซองแล้วก็มีแม่บัวลาชัยวงศ์ก็บ้านบางกูแถม100 บาทนางจันดีมโนเพนทำด้วยครอบครัวเนอะทำบุญไปยังพ่อดีแม่เกียงปทุมธาแล้วก็นายบุญนายคำมามโนเพนบางกูแถม1 ซองแล้วก็มีเพิ่มเติมธนชัยนะคุณธนชัยคุณครูดารณีปัญโยแก้วเบียวกันช่างวังกูเนอะแต่1 ซองแล้วก็มีเพิ่มเติมนะพ่อโสดาแม่ปราณีสายฟองมูลพระหลวงโสดาเนอะหลวงตำบลเจริญพรพระหลวงแสวงพระหลวงแสวงวงสาฟั่นพระหลวงเหล่าเป้านะก็มาแล้ววันนี้ก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกว่าที่100 ตรีสุรพงษ์ตับวังและก็มาแล้วเกียมรางวัลนะพี่น้องเพิ่นมาไก่ จังฟอนเล็บนี่นะมาจากบ้านห้องกอม่วงซึ่งก็เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านตุปี้สุพจน์ตุปี้น้อยเพิ่นเป็นนอนเนื้อเชื้อไข่พี่น้องบ้านเฮาไปสร้างสมปานทางปุ้นจดได้เป็นสร้างวัดสร้างวานะบันลืมวัดบ้านเกิดนะก็มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งวัดต่อเหือโดยนึกตุปี้ไก่ก็เป็นนอนเนื้อเชื้อไข่พี่น้องบ้านเฮาปาสถานแม่แจ่มมาจัดหลายแล้วก็ตุปี้นิวัฒน์โชติปาโลหนองหอกก็มานะน้องอย่างก็น้องใบเตย น้องใบเตยนี่สวดมนต์เก่งนะจากบ้านร้องเกิดขวาวนี่เปิ้ลได้มาร่วมทำบุญเปิ้ลเอามาเลยญาติโยมไปข้าได้ของดีมาทางเว้ ของฟรีไม่มีในโลกก็ได้โชคลาภมาทางนี้เนาะปักยอดกันเลยนะไผ่ยังบ่ได้ตอกไม้มงคลก็เจิญเด้อวันนี้เป็นวันที่รวมน้ำจิตน้ำใจพี่น้องทั่วสารทิศรุ่นสีขาวบ่เจ้าเรืองสีขาวก็มาหมดพี่น้องตังแม่แจ่มพี่น้องรังเวียงหนองล่องพี่น้องเมืองลีพี่น้องตังจอมตองบ้านห้องป่าซางพี่น้องเมืองฝางคุณแม่จงดีเนาะแล้วก็คุณแม่บนลันจำปาอิ่มพี่น้องทางสายร้อยสเก็ตสันกำแพงด้วยนึ
ก็มากันหลวงหลายพออาจารย์คนนั้น อาจารย์ก็มา ดอยสะเก็ดจ้าหน้าปักยอดกันไปเนิ่นสถายอดโยมวันนี้ขอบคุณดัง สาธุดีเดียแต่ในวันนี้ก็เป็นวันดีสริสุภมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าลัญญาวัน น้อง ยาม ไป ไปมุลสถาก็ น้อง อาย ไป สม เตย ญา เด็ก นะ จริงกิติ พร้อมกับ วรา ลูกหลานญาติกาวง แก้ว ศ์ พินิจ เจ้า บ้านร้องเกิดกว่าวแต่100 บาทเด้อ ญาติกาพี่น้อง ทำบุญกฐินและก็ซื้อที่ดินตัว น้อมนำต้นพระป่าเพื่อ 100 บาท ร่วมงานกฐินของโยมแม่พรทิพย์โรจน์ประการพร้อมกับคณะสัตยาญาติโยมบ้านเหล่าเปาวัดเหล่ามณฑาของเขาที่นี่บัดนี้ตัวแห่งผู้ข้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ได้มาปฏิฆา เอา รับ ตบมือหน่อยตบมือหน่อย ใจเฮือโยมแม่ จบ พร้อม ลงไป พระอายสมญานะพร้อมกับครอบครัวลูกหลานญาติ โอ้ กา ขอบคุณเด้อ ทุก คุณฟ้อนงาม เจ้ามีความสุขความเจริญ เอาฟอนโต ปรารถนาสุข พี่ สม น้อ บั ง ติมนุษย์สมบั อั ติ น ส ละ วรรค์ อิ่ ส ง มบัติ อั นิพ น พาน ละ ส อั ม ง บัติคือความปรารถนาแห่งท่านจงสำเร็จโดยพันจงสำ ฟอ เร็ น จโดย โต พัน เข้าเลย ดัง เวลา สิริ ยัง สัพ มีอ พั ยู่ ญญูพระพุทธเจ้าเมตตาประทานปอนอนุเอาไว้ว่ายะถา โอ้งามแท้ๆ วาริวหาปุรา เดี๋ยว ปาริ บันทึก ปุเร ภาพถ่ายภาพ ติ ที่ ส หน้าถ่ายรูปห เอ มู่ วเมวะอิโตเทนังเปตนังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะ มาแล้ว สัพเพ ซอง ปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส เอา ย ระวังรถ ธา นะ ม เด้อ โสยธา ระวังรถ อภิวาทนาสิริสนิจัง ตอนนี้ พุทธ เมตตาบารมีธรรม ท่านพระครูสถิตสารคุณ สุขังพลังนิพพ อันเป็นเจ้าคณะตำบลน้ำดิบ วัดหนองผาขาว บุญรักษเอ้ย ได้มีสมณะเมตตาเดินทางมาถึงนะครับเด้อ เอาวางพุ่นเลยนะ ไว้สาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติผู้ช่วยเจ้าอาวาดวัดวัดหลวงบุญนะแล้วก็เป็นเลขารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตัวเองนะครับเนาะเพิ่นก็ได้มาร่วมตัวเองนะคุณนางธรรมานะฮะเรือนมูลปักตังเจริญแด่ม100 บาท สาธุสาธุดีเลยอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีมูล พ่อ ส อุ ถา ดมแม่อำไพ สมณสถาท่าน เชษฐพงศ์นะบ้านวังดินพี่น้องวังดินลีบนนึนะรวม ได้ ตำบ มา ล ร่วมบุญก 300 ฐิ บาท นสามัคคี โอ้ ร่วมบุญ แม่อำพันธ์ ศิลา ญาณ เลิ ทาก น วัดเรามนทาของ แม่ เราที่ อำพั นี่ นธ์ ในวัน ก็มา นี้บัดนี้ตนตัวแห่งผู้ค้าได้เป็น แต่ ตัวแทนของ แม่ ครูบาอาจารย์ได้มาปฏิฆา แม่ รับเอา ศรี และก็ ไพ ขออำนวยใจ หนอ ให้หลวง แก้ว พ่อ บ้านท่าเกาะห้องกอม่วง พระครูสถิตสารคุณ แจ่ม พร้อมคณะ 1 ศรัทธาญาติโยมวัดหนองผัก 2 กาด แล้วก็มีคุณ ทุกท่ นาย ทุก อ ท่ นุภาพ มีความเจริญปรารถนาสุข นาง สมบัติมนุษ ช ย์สม มา บัติส กิ วรร ติ ค์ส มู มบั ล ตินิพ ห้ พา อน ง ส ก ม อ บัติ ม่วง ขอ ที่เพิ่นฟ้อนจุกปตะกี้นะ 200 บาท วั เนอะ ดหนองผักขาวจุบูจุท่าน อ่า จุบูจุคนเป็น เอา ไปด้วย แม่ ความ อำพรก่อนมา สำเร็จโดยพัน อ่า ดังสมิทสัพพัญญู แม่ พระพุทธเจ้า แม่สุแก้ว เปรกัญญา ดงหาดนาคบาท ปุ เนาะ เรติสาค สา รัง ธุ เอวะเมวะอิโต แม่ทำบุญให้กับพ่อสมชายแม่อำพรโลหะพี่น้องบ้านวังดิน โนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุ ร่วมดำบุญแด่ม100 บาทนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมทำบุญกฐินคุณแม่อำพันธ์ยานตาลพี่น้องบ้านหวายแด่ม1 ซองเด้อมาแต้มญาติโยมพี่น้องอาละอั้งกันพี่น้องไตเอาเลยฟอนโตเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยก็เกี่ยวฟอนข้างหน้าท่านผู้ชมข้างหน้าหลีกหน่อยจ้ามันไม่เห็นนะขอความเมตตานะฮะจะได้ซื้อข้าวผงพี่น้องอาละอั้งกำลังฟ้อนนางสาวจันทนีนะชัยอินตะร่วมกำบุญที่ดินแดบ40 บาทมีเพิ่มเติมก็น้อยคำแม่ฟองจมพูกาพี่น้องหนองเหียงเด้อแดบ100 บาทนายวิทยานางสวัตรีจมพูการวมความก็50 บาทแล้วก็มีนางปานเย็นอุ่นทรายพี่น้องเหล่าเป้าร่วมดำบุญแบบ100 บาทโอ้ม่วนขนาดแน่ลูกอยู่ด้านหลังมาสักน้อย มีสิทธิ์แค่มอง ท่านมาหาพอต่างด้วยด้วยตะพุนอันนี้ศรัทธาวันนี้ไผ่จะตกไม้มงคลก็ได้อยู่เนอสถานเนอเอามีเพิ่มเติมแถมนะฮะ
ท่านอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทเอามาสุวรีณลำพูนฮะแถม12ชูศักดิ์วิจิตราลักษณานันท์นะแถม12สุภชัยสิริสุขเกษมแถม12เด้อแล้วก็มีตอนนี้ก็มีในสิทธิศักดิ์นางสาวเปรมวลีนะน้องเด็กหญิงกิดากากิดาภาน้องแก้วใจยาร่วมดำบุญ100 บาทนะพี่น้องอะไร ขอใช้เวลานี้ นำรับหน่อย ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับขอย้ายรถนะครับรถจำนวน4 ดี คั นะ น พี่น้องนำรับนะดีนะ รถจำนวน4 คันนะครับหมายเลขดังต่อไปนี้นะครับบอใบไม้บอม้า3007ลำพูนนะครับยี่ห้ออีซูซูรถเชฟนะครับพงูลอลิง5587เชียงใหม่รถฟอร์จูเนอร์นะครับหมายเลข2537เชียงใหม่และนอหนูขอไข่3742ลำพูนช่วยย้ายรถด้วยนะครับช่วยจะกลับแล้วนะครับเพราะว่ามีผู้จะกลับนะครับศรัทธาจะกลับก็ขอย้ายรถด้วยนะครับหมายมีนายดวงศกรนางสาวสร้อยทองปินนสุนะครับพร้อมครอบครัวร่วมถวายเพิ่มเติมอีก100 บาทนะครับจบไปอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับจังฟ้อนขอเสียงปรบมือให้กับจังฟ้อนตัวนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับที่แต่งชุดขาวนะครับหามเสลี่ยงจำนวน8 ท่านด้วยกันนะครับขอให้เตรียมพร้อมด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าเข้าสู่พิธีการนะครับท่านจะต้องเข้าสู่พิธีการด้วยนะครับร้อยตำรวจโทสุจิตจุมปาจันทร์สอบต.เพียรศรีปทุมธานะครับพร้อมบุตรนะครับถวายรวม 3,500 บาทนะครับแล้วก็ยังหมายมีพ่อวิรัตแม่เติมวงแม่เติบวงสายะนะครับบ้านป่ารกฟ้าร่วมทำบุญนะครับจำนวน100 บาทนะครับคณะศรัทธานะครับที่จะร่วมแห่นะครับผ้ากฐินและบริวารกฐินรวมทั้งแห่แผ่นศิลาฤกษ์นะครับก็รวมตัวกันได้นะครับที่หน้าบ้านไอวิโรจน์นะครับเวลาเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งเราก็จะแห่เข้ามาเป็นขบวนใหญ่นะครับเข้าสู่มณฑลพิธีนะครับหลังจากที่คณะแห่ทั้งหมดทั้งมวลมาถึงแล้วนะครับก็จะเป็นพิธีด้านในนะครับทางพิธีทางศาสนาจะได้ดำเนินการต่อไปนะครับโดยจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีถวายพระกฐินนะครับกฐินสายบุญแม่จันทิพย์แสงทองพร้อมคณะจำนวนเงิน 3,500 บาทท่านดีเจจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ท่านเป็นทหารเก่าจะได้คุยทหารจะได้คุยกับทหารอันนั้นป้าน้อยเนาะดีเจเรามีหลากหลายอาชีพนะผมว่านะนั่นแหละครับเชิญเลยนะครับคณะศรัทธาที่นำต้นคามานะครับถ้าท่านอยากจะร่วมนะครับขบวนแห่นะครับเชิญได้เลยนะครับที่หน้าบ้านไอวิโรจน์นะครับที่หน้าบ้านไอวิโรจน์นะครับหรือท่านอยากจะถวายเลยนะครับถวายก่อนก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ
วันนี้สำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์เหล่ามนทานะครับได้ต้อนรับคณะสายบุญเกือบจะทั่วภาคเหนือก็ว่าได้นะครับในจังหวัดเชียงใหม่ของเราก็มากันหลายอำเภอนะครับแล้วก็ยังมีจากจังหวัดลำปางเชียงรายลำพูนนะครับแม่ฮ่องสอนนะครับมากันทั่วทุกสารทิศนะครับสายบุญวันนี้ยิ่งใหญ่นะครับเราได้เห็นภาพที่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกหนึ่งวันนะครับสำหรับคณะสายบุญครับถือว่าเป็นภาพอันยิ่งใหญ่ภาพที่ประทับใจนะครับ ครับผม ที่ศรัทธาทุกทั่วสารทิศ ครับ มาร่วมกันสร้างวัดครับ ถือว่า ครับ โอกาสที่เราจะสร้างวัดนี่ยาก ยากครับ ใช่ดังนั้นเป็นบุญเป็นกุศล ครับ ที่เราได้พบกันที่เราได้ทำบุญร่วมกันครับเอาละครับมาแล้วครับศรัทธาจากนางบัวแก้วใจมูลครับพร้อมลูกหลาน บ้านห้วยทราย ปากทางท่าสีครับ ร่วมทำบุญด้วยครับ ครับ ขอบคุณ ห มาก มา ค ย รับ มีนะครับท่านร้อยตำรวจเอกจำหลัดนางวันเพ็ญปินตาเปี้ยพร้อมครอบครัวจากอำเภอแม่แจ่มนะครับร่วมถวาย1 ซองด้วยกันขณะนี้คณะสายบุญหลากหลายคณะด้วยกันนะครับก็จะได้นำต้นเงินนะครับต้นเงินต้นคาที่ได้จัดเตรียมมาที่จะถวายในช่วงบ่ายวันนี้ ครับ นะครับก็จะเดินทางไปรวมตัวกัน ใช่ ตั้งขบวน เราจะตั้งขบวนอยู่ทางปากทางเข้าใช่ไหม กับ ครับ หน้าบ้าน เรา ใน จะ พิโรธ แห่ หน้าบ้านในพิโรธ หน้าบ้านพี่วิโรธครับเชิญเลยครับเชิญครับ แล้วก็ในการนี้ก็จะมีบริวารมีผ้าไตรกฐินแล้วก็บริวารกฐิ ครั น บ แล้วก็แผ่นศิลาฤกษ์ครับ ใช่ครับวันนี้โอ้แต่ละท่านนี่หน้าตาอิ่มเอิบมาทำบุญร่วมกัน ชาติปางก่อนเราคงมีกิจกรรมมีบุญ ครับ ร่วมกันเนาะถึงได้มาพบปะกัน ครับ เหมือนกันผมก็ได้มีโอกาสมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ครับ ครั้งแรกเลยนะครับ ครับ ขอบคุณ ก็ มากครับ ครั คุ บ ณพี่ครับที่มาทำบุญร่วมกันนะครับ ผมก็มาทางสายของพระเลยครับ ที่นำมา ครับ เป็นบุญ ผม เป็นกุศลเอาละครับ มาจาก ข ส อ ถาครับ อนุโมทนานะครับกับ โล หมอ หนึ่ อิง สอง หมออิงนะครับบ้านสิริมังคลาจารย์นะครับท่านเป็นผอรพสตเนาะ โล1234แม่นกว่าครับ ขออนุญาตทางกองประชาสัมพันธ์ศรัทธาเฮาตั้นทั้งหลายต้นที่จะเอาไปนั่นนี่ที่เฮาจะไปตั้งผู้นั้นบ่มีที่อยู่เนอะโต๊ะก็บ่มีเก้าอี้ก็บ่มีน้ำก็บ่มีห้องน้ำก็มีน้อย ฉะนั้นฟังไปเตื้อถ้าเฮาฟังไปกองอยู่ที่หั่นก็จะวุ่นวายรอสัญญาณที่สั่งประกาศไปก็ก้อยไป เพราะว่าตอนนี้เจ้าภาพเปิ้นกำลังอยู่ในช่วงของการเดินทาง ถ้าเฮาไปปูนเมินก็จะใกล้อยู่หั่นเมินก็เมื่อใดจะแห่เมื่อใดจะแห่มันก็เป็นการกดดันตัวเก่าฉะนั้นอยู่ด้วยกันนี่ก่อนเนอะฟังเอาไปเตื้อเดี๋ยวรอประกาศ ถ้าเจ้าภาพเปิ้นใกล้จะมาถึงก็ประกาศให้เอาต้นไปให้ย้ายครัวไป ถ้าเอาไปปุ้นคนเป็นหลายร้อย สถานที่คับแคบที่อยู่ก็น้อย ไปอยู่ปุ้นก็จะอึดอัดจะไปยืนกันก็ลำบากเด้อฟังเอาไปเต้นเนอะดังนี้ก็ทำพิธีการแสดงก็เอารอบแรกก่อน แสดงเรียบร้อยแล้วก็บ่ฮื้อปิกเตอเนอร์ย่ำปิกเตือการแสดงทุกชุด เดี๋ยวรอเจ้าภาพเปิ้นมาถึงก็จะได้แสดงแถมรอบหนึ่งเนอะทุกชุดเป็นแห่เป็นอย่างให้อยู่ที่นี่ใครลองเสียงลองไม้ใครลองกองก็ลองที่นี่แห่ที่นี่ให้เต็มที่ก่อน แล้วรอประชาสัมพันธ์เสร็จจัดเรียบร้อยเฮาก็ย้ายไปเนาะเจริญพรทางกองประชาสัมพันธ์ เอาละครับก็มีศรัทธาพ่อนิ่มนวลรอดเครือครับรอดเรือนครับ ก็นิ่มนวลรอดเครือบ้านเนี่ยทำบุญกฐินวัดมณฑาทิพย์2,000 บาทนี่แล้วก็นายนัฐกิจนัฐกิจนางนงเยาว์จินวงศ์จินาวงศ์พร้อมครอบครัวทำบุญแผ่นทอง100 บาทเจ้า
ครับก็ขอเชิญศรัทธาทุกท่านครับที่ผ่านไปผ่านมาที่จะร่วมทำบุญในการก่อสร้างสารประเรียนวันนี้นะครับ เป็นกฐินสามัคคีของเราก็ขอเชิญชวนทุกท่านครับ ร่วมทำบุญด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดิน เจ้า ที่ ที่ แล้วก็ ดิน แผ่น แล้ว ทอง า แล้วก็ไม้ ไม้เสา ไม้เสาครับ เสาอันยังก็ เสาอันยัง ผู้ ก็ ประสงค์ไม่ออกนาม อ๋ออันนี้บ่ออกน้ำนะเจ้า ครับ ขอบพระคุณมากเจ้า ท่านที่เพิ่งมาถึงถ้าอยากจะร่วมทำบุญก็ขอเชิญด้วยเจ้า เชิญครับที่ดังด้านหน้านี่ครับด้านหน้านี่ครับที่มี อ่ะปากกาปากยังปากกาปากกา ครับขอเชิญทุกท่านครับมาศรัทธาซื้อที่ดินถวายวัด เจ้า แผ่นทองรวมไปจนถึง เสา หมุดหมอนไม้ อ่ะ ที่จะทำหมายกันไว้ว่าครั้งหนึ่งพวกเราได้พลังศรัทธาในการสร้างฐานให้แข็งแรงนั่นก็คือการตอกหมุดเข้าไป เจ้า ในฐาน มั ของ ก็หมายถึงว่าบ้านเฮาจะได้ ครับ แข็งแรงนายอย่างนี้ รถทะเบียนรถ อ๋อทะเบียนรถ นอหนูขอไข่3742ลำพูนครับ นอหนูขอไข่3742ลำพูนครับ ขอความกรุณาย้ายรถด่วนครับอ๋อเป็นรถตู้ด้วยครับรถตู้ย้ายด่วนนะครับ ขอบคุณมากครับผู้ที่มาแจ้งครับ เอายางรั่วแล้วเหรอ เลขยังจำไม่ได้แล้วกันล่ะรถละปูนนะคะหมายเลข ครับ ยังลุงจำไม่ได้แล้วใจก่อน รถละปูนลำพูนเป็นรถตู้นะครับ รถตู้อ้าว รถตู้ของท่านจอดขวางอยู่รถตังไหนออกบ่ได้ ครับ เจ้า เอาศรัทธานายแดงนางพร บ้านพักหนองยำอ่ะ น้องย่ำหรือน้องผำ น้องผำน้อง น้อง ผำ ผำทำบุญที่ดินเจ้า ครับ น้องผำ น้องย่ อย่างว่าอาจารย์สมชาติว่าเอาคนลำปางมาอ่านชื่อเชียงใหม่หาไม่ถูก ครับ อีกสักครู่นะครับ ำอ่า การ มาจะทำบุญละเจ้า ทำบุญการถวาย เจิญเจ้า กฐินสามัคคีของเราก็จะเริ่มขึ้นนะครับ มาเขียน สักครู่ ชื่ ค อ รับ เขียนเสียงก่อน ครั ค่ะ บ อ๋อนั่นจะท ทำส่วนตัว ำครับส่วนตัวก็ขอเชิญเลยครับ โอ้เรามีการฟ้อนใช่ไหมครับ ยังอ๋อจะตั้งแถวข้างในนะครับ ช่างฟ้อน เชิญครับ เชิญครับ ร่วมทำบุญ เชิญครับ เจ้า ร่วมทำบุญด้วยกันครับซื้อดินถวายวัด ซื้อแผ่นทองตอกหมุดพื้นฐานของสราการประเรียนก็ขอเชิญครับ ขอเชิญทุกท่านครับ ตามกำลังศรัทธาเจ้า ใช่ครับ10 บาท20 บาท100 บาท1,000 บาท10,000 บาทก็แล้วแต่ครับ ก็ขอเชิญทุกท่านครับ ตะกี้มีคณะ จากไหนครับ โอ้เนี่ยพี่น้องชนเผ่า ตาราอังอะไรล่ะ ครับในเขตอำเภอดอยหลอ ในเขตดอยหลอเจ้าห่วมทำบุญมา52,040 บาท ครับ 52,040 บาท อนุโมทนาสา จ้า ธุครับ โอ้ยาวแก่ โอ้วันนี้ก็เป็นวันแรกเลยจาก เจ้า นักจัดรายการกันมาเป็นพิธีกรงานบุญงานกุศลเป็นครั้งแรกในชีวิต เป็ เล น ย ค ครับ รั้งแรกในชีวิต เอาละครับปรดามาจาก ศรัทธา นางเยาวภาเยาวหยังเยาวนากะ ครับเยาวนา คะทิศธรรมเนาะ ครับอาทิตย์ บ้า ธรร น ม สีบ้านตรีสีสนอีกอะ ครับบ้านดนตรี FM ซีสน 98.7 โอ้โหครับนี่ดีเจครับดีเจ มาจากดีเจ ครับขอบคุณครับขอบคุณขอให้เสียงท่านใสท่านใสรายได้ เจ้า เยอะๆจากผู้สนับสนุนรายการของท่าน ขอให้หาสปอนเซอร์ได้ง่ายๆ ครับ เนาะ ครับ ใคร เชิญครับเชิญทุกท่าน โอ้แต่ละ ร่วมบริจาคทำบุญครับเชิญเลยครับ เดี๋ยวฮือปอฮือไผ่ก็ได้ติปเป็นกายไหม กลับมาทำบุญบริจาคซื้อที่ดินทำบุญแผ่นทอง แล้วก็ตอกหมุดพื้นสาราการประเรียนครับ ขอเชิญทุกท่านครับ
ในชีวิตนี่ถ้ายังบ่ ใช่ มีตีดินเตี้ยก็ทำบุญซื้อตีดินเนาะ ครับสร้างให้ ตึง รากฐานความมั่นคงของ เจ้า บ้านเราสาราการประเรียนของเรา ให้มั่นคงแข็งแรง ช่วยกันครับ สักครู่จะฟังดีเจเสียงหวานๆอีกหนึ่งท่านครับมาเลยครับ ครับเดี๋ยวจัดเพลงสาวบางช้างให้ครับ อ่าขอบคุณสำหรับการทำบุญจากนายตีดิน100 บาทจ้ะขอบคุณจากนักเจ้า ท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมให้โฮมทำบุญนะเจ้าเชิญได้นะเจ้า เดี๋ยวแถมสกรรมหนึ่งจะมีการตั้งขบวนนะป้าเนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะได้ทำพิธีกันนะเจ้า ปลายมานปลายเว้นองค์นาตาตายิ่งตังต่อมูดาอังโดยสามจังดาอังหูจาเอ็นี่แหละแปลแด เรียนเชิญทุกท่านนะเจ้า ท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญนะเจ้าเชิญได้นะเจ้า ทำบุญตามกำลังศรัทธานะเจ้า มีนักกับหอมนักมีน้อยกับหอมน้อย ยิ่งทำยิ่งได้เจ้า ได้ละเจ้า ยิ่งให้ยิ่งได้เนาะ เขาจะมาร่วมให้ห ทำ อ น้อ ม ยได้นักทำนักได้นักเจ้า ให้หอมกันซื้อที่ดินโดยนะป้าเนาะ จ้า ที่ดินพื้นที่ ทำบุญซื้อตีดินนี่ ในชีวิตนี่เขาต้องมีตีดินแน่นอนนะเจ้าได้ทำบุญเจ้า วันนี้มาจากหลายที่หลายตางอย่างพระเจ้า หลายบ้า กับ นหลายจอง ป้าดากับลูกจากลำปางมาเจ้าพี่น้องตังละปูนตังเชียงใหม่เจ้าก็มาร่วมกันวันนี้นะเจ้า เขาจะซื้อตีดินที่ท่านยืนอยู่เนี่ยเจ้าจะแปลงวัดนะ เจ้า เพื่อที่จะแปลงวัดเจ้าตีดินจำนวนอยู่2 ไร่ปลายเนอะค่ะ ได้ 2 ไร่ปลายอีกหน่อยตรงนี้จะเป็นวัดที่พี่น้องศรัทธา ศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้ที่จะไปแห่ต้นพระป่ารอตังท่านอาจารย์นี่สัญญาณครับตอนนี้ขอกราบนิมนต์ตุลุงเนอะตุลุงยอมท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ตั้งบุญมีไม้ก่อนท่านอาจารย์ชัยวัฒน์จะอยู่ตั้งในก็ว่าตั้งใดดีท่านอาจารย์เนอะตอนนี้เนาะก็ใกล้พิธีเข้ามาแล้วศรัทธาตอนนี้ต้องเตรียมความพร้อมเพื่อจะเข้าสู่พิธีการต่อไปตอนนี้ขอครูบาอาจารย์ตุลุงเอาให้เลยเนาะ แต่ตอนนี้กำลังชมวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องดาราอั้งที่บนตนวิธีทางในวินโยมเนอะมี3 คนเท่านั้นเองนะฮะมีความสามารถจำเริญแลดูทางนี้หน่อย พี่น้องดาราอั้งเป็นเจ้าฟ้อนเอาไปจะแจกด้วยแจกน้ำใจด้วยสตังค์ใบซาว เป็นน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะจากพี่น้องดาราอ้างเดี๋ยวจะมีฟ้อนโชคดีนะโชคดีต่อจากน้องดาราอ้างแล้วจะเป็นฟ้อนบุญกฐินจากเหล่ามนทาของคณะคุณโยมนางสาวพนิตาพรหมมินทร์แล้วพอจะมีน้ำจิตน้ำใจได้หันได้ยังได้ยังฟ้อนตัวยังเมาได้น้ำเลยเนี่ยตอนนี้เป็นพี่น้องไตนะอันนี้เป็นพี่น้องดาราอั้งนะอันนี้มันชุดเนาะอันนี้มันชุดกันนี่มันชุดเนาะแต่ก็เดียวจะเป็นการฟ้อนกฐินเรา
มนทาต่อจากนี้ต้องประกาศพี่น้องเจ้าฟ้อนป่อม่วงตะกี้มาหาแม่ครูธนวันชัยวงศ์กำดื้อจะแจกรางวัลมาที่นี่เลยนะฮะ ประกาศน้องพันนิตาว่าทับทราบแบบนี้ตัวจบแต่ละอ้างแล้วขอสต็อปก่อนนะรอขบวนแห่มาถึงก้อยฟ้อนเนอะละเลิกสต็อปก่อนสต็อปก่อนฟังน้องละอาดาละอ้างจบนี่แล้วแต่ขบวนฟ้อนจะมาถึงแล้วก็เขาจะได้ชมการฟ้อนกฐินเหล่ามนทาเป็นชุดต่อไปตอนนี้จุดนัดพบกันที่บ้านของให้วิโรจน์อินทนนท์ชื่อเหมือนกันนะดร.วิโรจน์อินทนนท์ก็มีนะตอนนี้วิโรจน์อินทนนท์คนบ้านเฮาแต่ญาติโยมไปฟังไปไหนเด้อแต่ใครจะมีน้ำจิตน้ำใจเอาตบมือหน่อยสาธุสาธุสาธุเอาจบลงไปนะการโชว์กำเดียวอันน้องกระเดียวกันเด้อกระเดียวกับบวชมาแล้วน้องมานิตาศรัทธาเอาต้นไปตั้งขบวนเนอะยกกันไปตอนนี้เลยยกขบวนไปคณะแห่ศรัทธาเฮาที่ตั้งต้นกฐินมาก็ขอเจริญพรต้นใดที่เหลือก็ศรัทธาบ้านเฮากำไปเพราะบางคณะเปิ้นตานไปก่อนแล้วก็เจ้าตัวเปิ้นมีธุระเปิ้นปิกไปแล้วก็ศรัทธาเฮาถือต้นไปเลยส่วนการฟ้อนการแสดงก็ยุดตึกเต้าอี้ก่อนเนาะกำเดียวถ้าคณะแห่เครื่องกฐินองค์กฐินบริวารกฐินมาถึงก็เริ่มการแสดงเพื่อเป็นการขั้นเวลาเพราะว่าหมู่ที่เปิ้นไปแห่เปิ้นก็เดินทางไกลฮ้อนนั่งพักผ่อนไปตัวชมการแสดงไปตัวก็ประมาณสัก20 นาทีก็พอดีตอนนี้ท่านทั้งหลายทุกคนที่เดินได้ย่างได้เตียวได้แข็งแรงขยับขยายทยอยเดินทางไปตั้งขบวนณเวลานี้ได้เนอะส่วนรถยนต์รถเครื่องที่จอดข้างทางขวางทางจราจรก็ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยดูแลกันเนาะอันนี้มนตุลุงยองครับขั้นรายการไปครับรถยนต์อีซูซูเลขทะเบียน3007ลำพูนนะเจ้าตอนนี้รถของท่านขวางทางจราจรอยู่นะเจ้าขอความกรุณาย่ายรถกำนะเจ้ารถยนต์อีซูซูหมายเลขทะเบียน3007จังหวัดลำพูนนะเจ้าตอนนี้รถของท่านเกิกอยู่นะเจ้าจะย่ายกำเนอตอนนี้ก็มีพี่น้องต้นไผ่ต้นมันเอาไปเลยเนอะรวมกันที่ในบ้านเดี๋ยวจะได้แห่ขันมาเป็นกระบวนอันใหญ่ต้นไผ่ยาวเหลือทำลายต้นนะฮะเจิญได้จะใช้เวลาประมาณ10 กว่านาที เดี๋ยวจะได้พอการฟ้อนแถมนะซึ่งตอนนี้เจ้าภาพใหญ่เฮาก็ได้เดินทางมาถึงแล้วครูบาอาจารย์ก็เริ่มทยอยกันมาภาคตอนบ่ายตอนนี้น้องลุงโมเนาะดีเจนักจัดรายการโอ้วันนี้ชมรมโคศกตู้จอยไม่ไหนเขาเพิ่งถามมาตู้พี่จอยหรือก็ตู้ลุงซอช่วยกันเนาะช่วยกันคณะสถาให้หอมเพิ่มเติมขอตังค์น้อยขอตังค์น้อยเจ้าศรัทธาที่เปิ้นให้หอมเพิ่มเติมมาก็มีนายสวนนางอัมพรวงดวงเจ้าอยู่บ้านตาบะโอแผ่นเงินแผ่นทองนะฮะหอมแผ่นเงินแผ่นทอง2 แผ่นแล้วก็นางกัญญรัตน์นะฮะหงบุพสิริกุลอยู่ลำปางเจ้าหอมแผ่นเงินแผ่นทอง1 แผ่นนะมีแม่จันใจซิดนะเจ้าอันนี้เป็นได้ถวายแผ่นทอง40 บาทนะเจ้านายเวโรธพง
บุพสิริกุลพร้อมกับครอบครัวมาจากละปางเนาะแผ่นเงิน1 แผ่น20 บาทนะเจ้านายณรงค์ธีระวิทยานุกูล นางสาวอัชราธีระวิทยานุกูลนะเจ้าถวายแผ่นทอง40 บาท คุณแม่ทิพยานกอ ข ไฟ อ แก้ว อนุญาตแจ้งกล่องประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปงดการประชาสัมพันธ์เรื่องการบริจาคเนอะเข้าสู่พิธีการดังกล่องประชาสัมพันธ์ขออนุญาตได้งดการบริจาคตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปส่วนการอ่านรายชื่อก็เอาไว้หลังจากพิธีจบแล้วก่อนนิมนต์ตุลุงยองได้ช่วยขยับขยายเรื่องต้นเพื่อเรียบร้อยตอนนี้เลยครับตุลุงต้นเนอศรัทธายกต้นไปศรัทธาต้นเอาไปหมดเลยยังทำหลายต้นเนอะไผ่ที่เป็นเจ้าภาพเจ้าของต้นนะฮะอันนี้ส่งเกิดตอนนี้เลยญาติโยมได้แห่ด้วยกันมาโอ้ยเหมือนกับกดตานเข้าวัด เพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่ได้กราบอาราธนาก็ได้สู่มณฑลพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมบดีวันนี้อากาศมันก็ดีโดยบ่ฮ้อนจนเกินไปเนาะเฮาก็ได้รับบุญกันเต็มที่ วันนี้ในอาหารการกินเนาะโฮงทานก็เปิดเลอะเยอะแยะนะมาตามหน้าบุญแล้วก็ภัตตาหารเพลก็ระดับแต่ว่าวันซืนมาแล้วเนาะอย่างงานวัดใหม่ไผกว่าใครได้ใครไปใครแปลงตัวแม้นว่าพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ตามภูเขาลำเนาไผ่ตามห้วยตามดอยแต่ก็มากันเพราะมาพอการคิดการสร้างแล้วก็มาชมเนื้อนาบุญพี่น้องศรัทธาครูบาอาจารย์ที่ได้มีสมณะเมตตาอย่างแต่คืนแล้วนี่เขาก็ได้ทำพิธีอันเป็นมังกรละเป็นเจ้าภาพดอกไม้มงคลตั้งแต่เมื่อคืนมาเนาะฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงพ่อท่านพระอาจารย์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเปิ้นได้เทศเรื่องบรรยายเรื่องดอกมณฑาทิพย์ดอกไม้แห่งสวงสวรรค์ต่อจากนั้นก็มีการสวดธรรมจักรปวัตนสูตรแล้วก็อิติปิโส108 จบโดยเป็นมังกรเนอะเป็นมังกรเป็นมงคลที่ดีเนาะวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมมากหน้าหลายตามาตามขึ้นเอาแล้วอันนี้ฟ้อนโตฟ้อนนกของพี่น้องไตนะวัฒนธรรมพี่น้องไตไม่สุงค่าเดี๋ยวเพื่อนจะวาดลวดลายจะมีฟ้อนนกแล้วก็ฟ้อนโตด้วยแต่ว่าวันซืนนี่โยมเนาะเปิ้นแห่กันคืนหุ้มพี่น้องไตยกหูกำเดียวมากันเป็นร้อยเป็นพันได้อยู่80,000 ป่ายดูกับพี่น้องไตเปิ้นกินแท้ตานแท้กินอย่างม่านตานอย่างไตเปิ้นกินแท้ตานแท้เนาะลูกเด็กเล็กแดงมามดมาเป็นจุ่มเป็นหมู่นะพี่น้องไตเปิ้นมาขุดทองบ้านเฮาเด้อหนักเอาเบาสู้บดนี้ไอ้มองก่อนไอ้ต้าก่อนเปิ้นห้องว่าเปิ้นเลี้ยงเงินล้าน แม่เลี้ยงเงินล้านแม่เลี้ยงของก่อนนะเอาไปเอามาเดี๋ยวนี้เฮาจะได้เป็นลูกน้องเพื่อนนะแต่ก่อนเพื่อมาสมปูนต้องถามใส่สูตรหยังปูนเนี่ยเอาใส่ทรายขี้โป้ ทรายขี้โป้หินขี้โป้นะเอาเข้าเปิ้นข้องแก้วว่องไวชาปูนก็ได้บอกว่าไม่ยิงพอใจนะเปิ้นก็เลยฮับเหมา ฮับเหมาการก่อสร้างแล้วเปิ้นมีความขยันนะถ้าวันพระวันศีลใหญ่นะเปิ้นบ่อยบรรยากาศแล้วนะแม่เลียงลาเนอะจากโกดังนครเจดีนะฮะร่วมทำบุญโดยขอมนนาเนอะพี่น้องหนองเจดีต้นยางเหลือเนอะสดาเนอะไผ่เมต้นลืมไปปะยืมไปเลยนะขอบคุณท่านว่าที่100 ตรีสุรพงศ์กาบวังท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยหล่อเนอะท่านนายกเขาร่วมด้วยช่วยการแถม1 ซองเนอะและได้ร่วมทำบุญด้วยกันก็ขออนุโมทนากับท่านนายกโดย
แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแต่วันนี้นี่ขอบคุณทางท่านพระมหาสมชาติตัวยนะที่มีส่วนร่วมอย่างนัก แล้วก็ท่านพระครูเฮาตัวยเนาะท่านนั้นตุปี้จอย ท่านอาจารย์จากลำปางมาเป็นสีสันแล้วก็ลุงโบขอตัวยเนาะดีเจทั้งหลายต่อไปขอประกาศนะพระสงฆ์ที่จะได้รับเมตตาทายทานงานทอดประป่าและก็วางศิลาฤกษ์ศาลาการประเรียนในภาคตอนบ่ายของวันพุธที่12วันนี้ก็มีรายนามขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระทุกรูปพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์จำนวน9 รูปขอกราบนิมนต์ขึ้นแท่นอาสงฆ์นะครับหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันนันท์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยน้อยพระครูปิยกิจปีชาเจ้าคณะตำบลดอยหล่อเขต2วัดฟ้าลั่งท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีเจ้าวาดวัดม่อนฤาษีพระอธิการรัฐภพนรินโทเจ้าวาดวัดป่าอัมพวันท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวท่านพระครูวิพาทวรคุณเจ้าคณะเจ้าวาดวัดอรัญญวาสดงประหวายพระอธิการรัฐภพนรินโทวัดป่าอัมพวันพระอธิการสมชายธรรมทินโนวัดไร่พัฒนารามท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ห้องไคครับขอกราบนิมนต์นะครับบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระราชหฤพุนชัยพระเดชพระคุณได้เดินทางมาถึงสถานที่พิธีเรียบร้อยแล้วต่างพี่น้องศรัทธาเหล่ามนทาทิพย์คณะสงฆ์อำเภอดอยหล่อขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณอย่างสูงนะครับเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายทุกท่านตอนนี้คณะกฐินบริวารกฐินกำลังตั้งขบวนแห่สักกรรมประมาณสัก15 นาทีเมื่อขบวนมาถึงบริเวณปากทางเข้าวัดเหล่ามนทาทิพย์ก็จะได้เจริญพรเชิญเจ้าภาพคณะเจ้าภาพของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจการได้ถือพานแว่นฟ้าเดินนำขบวนกฐินเข้าสู่ลานพิธีกำหนดการเราท่านทั้งหลายเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วพระสงฆ์พร้อมจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยไหว้พระสมทานศีลพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์หลังจากนั้นเราจะประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อนเมื่อวางศิลาฤกษ์เรียบร้อยครบถ้วนก็จะเป็นการทำบุญทอดกฐินเป็นโอกาสสุดท้ายเราท่านทั้งหลายวันนี้นอกจากจะทำบุญกฐินแล้วก็จะได้ทำบุญถวายที่ดินซึ่งที่ดินนั้นทางคุณแม่พรทิพย์โรจการซึ่งเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้พร้อมกับทำบุญถวายที่ดินอีกจำนวน1 ล้านบาทขออนุโมทนาตุลุงต่อเป็นต่อนี่ก็เป็นศาสนพิธีนะแล้วก็กำหนดการที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ประกาศไปอดใจรอสักกรรมนะโยมเด้อนะตอนนี้แดดจ้ามานิดหน่อย ดีกว่าฝนตกแล้วก็ขบวนจะแห่กันมาเป็นขบวนอันยาวต้นเงินต้นทองต้นกระปะพฤกษ์จะหลั่งไหลกันเข้ามาพร้อมอัฐบริขารงานบุญกฐินในครั้งนี้เรียกว่าปฐมกฐินกฐินกองแรกที่ได้มาเกิดขึ้นในวัดในที่พักสงฆ์เหล่ามนทาในครั้งนี้ด้วยบุญบารมีของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโลดตระกูลนะพร้อมลูกหลานเนาะ
เหล่ามนทาหรือว่ามนทาทิพย์นี่ก็อันเดียวกันฉะนั้นศรัทธาญาติโยมมนเนี่ยจะปิกละแม่จันทิพย์จังซอจะปิกแล้ว จังซอพี่น้องจากต้าวังตานสลับปีขอบคุณนะแม่เนอะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางมากันนักกันหลายเนอะสายทานของน้ำจิตน้ำใจเนาะแต่มาถึงตั้งเหนือตั้งใต้ดูนี่เขาก็มานะเนาะไม่เนาะ มันบุญแต่เนาะถ้าบุญเนี่ยถึงกันนะคนที่เพิ่นตายเพราะพยายามได้ทำอย่างเฮาอ่ะเนาะอันนี้มันเป็นบุญแต่เจ็บแข้งเจ็บขาเขาก็มาอยู่ด้วยบุญกุศลนั้นยิ่งใหญ่ไผก็ใครกึดใครสร้างเนาะไผก็ใครกึดใครสร้างเจ็บแข้งเจ็บขามันหายนะแม่คือมันหอมมันหายเนาะถ้ามันบ่หายก็คือมันทุเลาเบาบางไปเนาะเปิ้นก็เจ็บเขาก็เจ็บเป็นสังขารธรรมสัจธรรมจะต้องปะมันกันหมดนะประสบพบเจออย่างตุลุงนี่ลุกในปวดอย่างงัวแต่มาดึงตะลุกหมดแล้วเนาะเป็นธรรมดาสัจธรรมก็ห่มก็เงาเนอะโยมเนอะมนตวานี่วันนี้ยังแดดบ่จ้าแต่ว่าแดดดีกว่าฝนตกเนาะปีนี้ก็ฝนก็ดีแต่ดีว่าสำหรับพี่น้องเราเป้าหมู่3นี่ตามพระหลวงทรงเบิ้นก็บอกว่ามีศรัทธาอยู่ประมาณ200 ป่ายแต่เขาก็พอว่ากำลัง3 เดือนป่ายแปลงได้ขณะนี้นะที่ดินก็ได้ซื้อแล้วดูศรัทธาแล้วก็ศาลาก็จะได้ในระยะเวลาจะสร้างก็ประมาณว่าสัก3 เดือนป่ายเนี่ยนะถ้าหากว่าจะเอาที่วัดทุ่งเศรษฐีมาเป็นมอกก็ประมาณว่า3 เดือน 4 เดือนนี้ก็แล้วเนาะก็ด้วยเหตุว่าเศรษฐีใจบุญในทุนใจดีอย่างคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วแล้วก็คุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีพร้อมด้วยคณะพี่น้องศรัทธาหมู่เฮาตั้งหลายเนี่ยนะรวมกันเป็น1 เดียวเนาะเนี่ยมากันหยอกย้อยไปพอเลี้ยงไพรัตแม่เลี้ยงล่าเนียมทางเนอะนี่ก็มาจากโพธิ์ทองอันนี้โกดังพุ่นเนอะอยู่หนองกีดีพุ่นนะปนเลี้ยงใจบุญในทุนจะดีเต็มท่านนึงร่วมบริจาคมาจำนวน 1,000 บาทสาธุสาธุจ้ะพลเลี้ยงไพรัตแม่เลี้ยงล่าเนียมทางนะฮะไทยโพธิ์ทองบริษัทไทยโพธิ์ทอง898เลขหาบเนอะ898จำกัดหนองเจดีซื้อที่ดินแถม 1,000 บาทดูรวมเป็น 2,000 บาทมันมาตามเนื้อนาบุญซะด่าบ่หายบ่ดีแต่ชัดตังถึง1,000-2,000จะเอาเฮือกันง่ายๆได้ก็ถ้าเจตนาของบัตรตกศรัทธาเนาะแต่ที่มาที่นี่นะได้บุญเหมือนกันหมดพร้อมอย่างเจตนาเบิ้ลตกนะกะอย่างพ่อหมอเขาเนี่ยเนาะลูกฉากผู้น่ะกระบี่พวกนั้นมาดูย่ำถึงฝางด้วยนะลูกกระบี่มาเนี่ยสดาเนาะคุณแม่จงดีเขาแม่คุณแม่ทิพยานนะฮะก่อไฟแก้วแต่แล้วก็คุณไทยรัตน์นะกลับบรรจงอันนี้ก็ร่วมทำบุญแผ่นเงินแผ่นทองแถม40 บาทเนอะแล้วก็นายชุติพลพงบุตรเจริญก็เนี่ยพงบุตรสิริกุลพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องจากลำปางนะฮะร่วมทำบุญแถม1 แผ่น1 ซองเนาะต้องขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมบ้านเฮาเมืองเฮานี้กินม่วนตาลหวานกินหวานตาลต้อมถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมก็ท่วมบันนักน้ำก็บ่ท่วมไหลแผ่นดินก็บ่ไหวไฟภูเขาก็บ่ระเบิดเนาะเวลาไม่กินเมตาลเฮามาร่วมกันนี่มันม่วนศรัทธาม่วนแต่ตะกี้ท่านมหาเปิ้นเขียนมาเนาะตุลุงก็บอกว่าเป็นดีเจตังใดพ้องสมาคมนักจัดรายการวิทยุจากจังหวัดนครลำปางพันโทชูเกียรติมีโฉมนะและก็ร้อยตรีหญิง
ลัดดากันชาตินะแล้วก็น้องนางสาวบัวตองพรหมศักดิ์นะวันนี้เปิ้ลให้เกียรติมาร่วมทำบุญโดยมาประชาสัมพันธ์โดยแล้วก็ขอขอบคุณโดยนึกที่เปิ้ลได้มาโชว์ตั๋วแต่ทุกคนก็หันกันหมดเนาะเปิ้ลมาแล้วก็ได้ยินก็เสียงวันนี้หันตัวจริงเสียงจริงยิ่งไปกว่านั้นก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้หมวดชัยพรโดยนะแล้วก็เมตตาธรรมทางท่านอาจารย์ตุปี้จังจ้อยด้วยจากลำปางเนาะแล้วก็บัดเต่าแต่นั้นนี่ก็ได้รับเกียรติจากพี่นานอินสมเตปินโดยหรือว่าพี่นานเจ็ดสีมรคนายกเสียงดีจากวัดเจ็ดลินของอาจารย์มหาวิษณุจารุธรรมโมวันนี้เพิ่นจะได้มาโอกาสน้อมเวรเกณฑ์ตานเป็นเจ้าพิธีตัวนึกพี่นานเจ็ดสีเอาเสียงกองใกล้มาแล้วนะโยมเนอะใกล้มาแล้วนะก็ด้วยตานนะปรมีเนาะวันนี้มาดีอกดีใจช่วงนี้จะมีกฐินมาตลอดเนาะประกาศแต้มกรรมเนอะมหากฐินบุญใหญ่ที่จะมีเกิดขึ้นมา200 วัดที่วัดม่อนฤาษีในวันที่30แต้มกรรมเนอะ30 ตุลาก็งานบุญกฐินที่วัดม่อนฤาษีเพิ่นจะมีขึ้นเนาะตั้งแต่8 โมงเป็นต้นไปได้รับเมตตาจากอาจารย์พระครูสุมเมธธรรมเสวีนะเจ้าของพื้นที่แล้วก็ได้รับอนุเคราะห์จากมหารัตนอุบาสกนายกอบจคุณพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจเป็นฝ่ายคฤหัสถ์เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์คฤหัสถ์สำหรับไปในได้รับเกียรติได้รับเมตตาอันยิ่งใหญ่ในพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมวัดเชตุพนวิมลมังคลารามเนาะมาเป็นประธานในฝ่ายส่งตัวเนาะญาติโยมทั้งหลายอดใจรอสักกรรมมีเพิ่มเติมนะฮะอ่านแล้วชื่อมันเสี่ยงไปเนาะ เก่งใจเพื่อนแม่วิไลเฟืองอะไรเนี่ยก็ร่วมทำบุญเนอะพี่น้องจากแม่ใจใต้จากตำบลเวียงอำเภอฝางก็ร่วมทำบุญมาแด่ม1 ซองคุณแม่อำพันธ์นะฮะบุญกองบุญพร้อมด้วยครอบครัวร่วมทำบุญแผ่นดวงมงคลแด่ม1 แผ่นและต่อจากนั้นก็มีเพิ่มเติมในณรงค์นางอัญชลีและก็เด็กหญิงณัฐวรรณพวงมาลัยพี่น้องบ้านหลังม่อนโดยก็มีนายจำหลัดนางชุมพรเพ็งสิริพี่น้องบ้าน3 ยอดอำเภอป่าซางแด่ม1 ซองนะฮะต้องขอบคุณอนุโมทนาสาธุการโดยตะกี้ฟ้อนดันละอั่งพี่น้องศรัทธาได้หันไปแล้วเนาะฟ้อน3 คนก็ได้เจอฟ้อนเล็บก็ผ่านไปนะสำหรับฟ้อนเล็บของพี่น้องจากห้องกอม่วงตุปิสุพจน์หรือว่าตุปิน้อยซึ่งเป็นน้ำเกิดหินเกิดบ้านเฮานอนเนื้อเชื้อไก่บ้านเฮาแล้วจะมีฟ้อนปฐมบทแห่งลำพูนโดยแล้วก็มีฟ้อนวีโดยนู้ ฟ้อนวีโดยเพื่อนมากำไหลก็เดียวก็จะมีฟ้อนของน้องๆลูกศิษย์ลูกหาของโยมพันนิตาพรหมมินทร์ก็กำเดียวจะฟ้อนทับต้นองค์กฐินกันต่อไปเนาะดีอกดีใจวันนี้ตึงไปในตึงไปนอกวันนี้ได้รับเมตตาตั้งพระเดชพระคุณพระราชาคณะถึง2 รูปด้วยกันนะในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุวรรณเมธีนะด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอจอมทองเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเจ้าสลีจอมทองและก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์นะ
วัดพระธาตุเจ้าสิริจอมทองเปิ้นก็ได้มีสมณเมตตาร่วมเป็นประธานวางศิลาฤกษ์ครั้งนี้ตุยเนาะพี่น้องต้านล้อก็มาจัดหลายพ้นนันมอยเขาเข้าทางในเนอะหลายตีหลายตางใกล้มาแล้วเสียงกองใกล้ก็มาแล้วนะอันนี้น้องโอ้ท่านมหานี่ที่ดินแดม1 2เนาะที่ดินแดม1 2น้องที่เพิ่นด้อยโอกาสใช้แต่เท้าแปลงข้าวทั้งหมดน้องออโต้น้องอย่าน้องเจ้าขุนมูลนายก็เดี๋ยวสัมภาษณ์ด้วยนะท่านมหาสัมภาษณ์หน่อยอ๋อไปไหว้ศาลก่อนเนาะน้องเจ้าพิการทั้งแขนไม่มีนะมีแต่เท้าแต่ใจเท้าเป็นมอกเนาะเอาแตนมือได้เขียนหนังสือกินข้าวนะแม้แต่ว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างต้องใจเท้านะแล้วเปิ้นพยายามหม้อด้วยเนอะต้องอังกฤษได้นะก็วันนี้น้องเจ้าขุนมาร่วมบุญด้วยกันด้วยตะกี้โกดังนะอบข้าวเปลือกจากหนองผ้าขาวนันสันติสุขชัยวงศ์อดีตกำนันตำบลน้ำดิบนะพี่น้องไหลปิงกับน้องส้มไม่ได้น้องล่าส้มชัยวงศ์ก็เปิ้นนำเอาโฮงตาลมาเปิดโดยข้าวผัดกระเพราไข่ดาวนะขออนุโมทนาเนอะโฮงตาลก่อนนักก่อนหลายนะอาหารการกินวันนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายเนาะปีนี้เนี่ยเขาก็จะมีงานฟื้นฟูเหมือนเก่าเดิมนะโยมเนอะแบบว่าจะเป็นงานประเพณีปริวาสกรรมของวัดม่อนฤาษีก็เริ่มตั้งแต่วันที่12 ถึง 22 ธันวาคมที่วัดม่อนฤาษีพระสงฆ์มาทั่วประเทศ 500-600 ตนนะมาร่วมบุญด้วยกันนะฮะวัดม่อนฤาษีมีทุกปีนี้จัดวันที่ 12 ถึง 22 ธันวาส่วนวันที่ 11 นั้นนะธันวาก็งานประเพณีสวดอิติปิโส108 จบนะที่วัดปักทางเจริญปีนี้จัดขึ้นมานะโยมเนอะมาพอกันมาชมกันแล้วก็มาร่วมบุญกุศลด้วยกันที่ควงแก้วอารามวัดปักทางเจริญ11นะวันที่ 11 ธันวาเจริญพรต้อนรับพ่อกำนันนะฮะบุญทรัพย์ปัญญาท่านกำนันตำบลดอยหล่อประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้พ่อมาทำบุญแถม1,000 บาทเนอะสาธุใส่น้อยก็อายใส่ไหลก็เสี่ยงเอาไปตอนใดก็ใส่เข้าไปเนาะ เป็นกำนันเนี่ยพ่อหลวงไม่ได้ใส่500 นี่พ่อกำนันใส่ปันเนี่ยไปที่ไหนก็เสี่ยงเนาะเนี่ยไผ่หูกับไผ่ฝนบาตกเบาเงินไผ่หัวเตือนในโปรจักหน้าพร้อมถึงหลังเบิดก็บัดเจินเบิดก็กินแขกแต่งงานไปหมดใส่น้อยก็อายใส่หลายก็เสี่ยงปั้นเอาหน้าเอาตาไว้ก่อนรอชิบหายเจ้ามันว่าพ่อกำนันว่าไหนก็ฮั่นเนาะมันอันดูชะดาเนาะแต่กี้น้องเน้นนัดดูใส่ยอด40ใส่02 ตัวตู้ลุงก็ว่าใส่400ตัวน้อยๆนะตู้ลุงสั้นหน้าสตากันใส่400ได้กันเขียน02 ตัวก็เอี้ยสดาญาโยมเนาะอดใจรอสักกรรมสำหรับที่พักสงฆ์นี่ก็ได้รับครูบาอาจารย์เนาะที่เปิ้นตะคืนแล้วในเมตตาธรรมหลังจากที่ได้ทำทักษิณาอุทิศบุญกุศลถวายแด่ท่านหลวงปู่ไปเรียบร้อยครูบาอาจารย์พิกนะสวดอิติปิโสด้วยการแถมในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุมเมธธรรมเสวีพระครูสังวรยติกิจท่านอาจารย์รัตภพนรินโทท่านพระครูวรธรรมนาถและทำลายหลายตนเนาะเพิ่นบอกพิกนะสวดจนถึง10 โมงญาติโยมก็ต้องขออนุโมทนาในส่วนบุญส่วนที่ครูบาอาจารย์เนาะไม่ทอดทุละเป็นเนติแบบอย่างถ้าดูเจ้าพิกแล้วก็ศรัทธาจะอยู่ก็ ก็ต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปเนาะ
แต่เนี่ยมันม่วนแต่คืนแล้วเดินแจ้งโดยเนาะเดือนก็แจ้งโดยม่วนกับกินกับตาเนี่ยอ๋อศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพอบ้านเปิ้นเมืองเปิ้นรู้น้ำทุน้ำถากน้ำท่วมพี่น้องจากประเทศนอกผู้นะจากประเทศที่เปิ้นโดนน้ำท่วมเนี่ยนะปากีสถานโรงแรมหรูเนี่ยพังย่อยยับพินาศหมดกับน้ำนั่นหรอคนล้มหายตายจากไปจัดนักนะตังเฮานี่ยังดีเนาะเปิ้นฟ้อนก็ได้หัน เปิ้นกินเปิ้นตานที่ไหนก็ได้ไปบ่ต้องไประวังระเบิด อย่างยูเครนกับทางนอกเนี่ยเปิ้นฆ่าฟันบั่นแตงกันตังเฮามีกินมีตานด้วยขึ้นบุญในนโยมเนอะไปจะไปลืมเนอะทางเมืองฝางก็จะไปลืมหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์วันนี้เพิ่นบ่ได้มานะฮะได้รับเมตตาจากตุพี่เจริญโชติธรรมโมแล้วก็คุณโยมระพีพันธ์เครือโยนะพร้อมด้วยคณะคลื่นสีขาวต่างงานเมืองฝางเนาะเพิ่มได้มาก็ฝากกันมาโดยเอกะนะต้องขอบคุณสายบุญทางเมืองฝางแล้วก็สายบุญทางเวียงป่าเป้าโดยสายบุญทางงานแม่แจ่มโดยนะแม่แจ่มก็มากันจะหลายแล้วก็พี่น้องดันละอั้งโดยนะฮะคณะสัตยาวัดม่อนฤาษีจะปฏิบัติธรรมเนาะคณะวัดม่อนฤาษีนี่ก็เป็นร่วมปฏิบัติธรรมกับ500 บาทเนอะสดาเนอะร่วมนำบุญแต่500 บาทฝากท่านมหามานี่แล้วก็จะไปลืมนะวันที่30มหาบุญอันยิ่งใหญ่เป็นงานกฐินตกค้าง200 วัด200 วัดเนี่ยญาติโยมวัดหนึ่งนี่จะรับกฐินได้5 ตนถ้า200 วัดปันตนบอดีดูแล้วก็พูดติดตามแถมเพื่อนมาช่วยงานปั้นป่ายพี่น้องจะไปน้อยหรือตุ้เจ้าเนอะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะ3 ปอยหลวงยังบัดเต้างานบุญกฐิน200 วัดนะจัดดาวัดม่อนฤาษีปฏิบัติธรรมนะคณะปฏิบัติธรรมคณะปฏิบัติธรรมแต่100 บาทรวมเป็น600 บาทเนาะแต่คืนแล้วเนี่ยมาฟังเปิ้นสวดมนต์เนี่ยโยมที่เปิ้นปฏิบัติธรรมบอกว่าจะเป็นคุณโยมเปิ้นสวดมนต์ได้ดีนะโยมน้ำเพชรธรเทพแล้วก็กับคณะเปิ้นนะไม่ต้องดูหนังสือสวดมนต์ป้อยดีสวดธรรมจักรไม่ต้องดูหนังสืออมได้หมดผู้จาน้ำจิตน้ำใจเนอะเปิ้นใดมีแม่นายเสาแก้วธีรวัฒนานุกูลพร้อมครอบครัวซื้อที่ดินแถม100 บาทและก็มีนายเสาแก้วธีรวัฒนาวิทยานุกูลเนาะแถม100 บาทนี่ก็ปูจาแผ่นดวงเนอะเป็นดวงมหาลาภนะเป็นดวงมงคลเนี่ยมันรวมกันนะสดาญาติโยมเนาะรวมน้ำจิตน้ำใจกันพี่น้องดาละอ้างหลายเผ่าพันธุ์นะเพิ่นมากันเนี่ยเพราะอย่างขึ้นบุญเนาะนี่แหละนะแต่ว่านี่อาจารย์มหามได้จัดและการนิจกรรมดูเปิ้นแห่กันคืนหุ้ง ไปจัดที่ปักตังเจริญพุ่นน่ะ ตอนนี้ทางคณะศรัทธาอีปอยแม่เนาะพี่น้องวัดเหล่าบนทาของเฮาได้ไปแห่ต้นผ้าป่าตลอดถึงเครื่องครัวกฐินเป็นกฐินของคุณโยมแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตระการพร้อมกับครอบครัวญาติธรรมของเปิ้นได้มาร่วมบุญเป็นเจ้าภาพศรัทธาญาติโยมเป็นเจ้าภาพกฐินตัวแล้วก็จะเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาการประเรียนไว้เป็นที่สำหรับปฏิบัติธรรมทำวัดสวดมนต์ทำเป็นเหมือนกับศาลาเป็นงานกับวิหารเนาะศาลาการประเรียนนี้ใจประโยชน์ได้หลายอย่างหลายประการศรัทธาเหมือนกับเป็นสิ่งที่เป็นอเนกประสงค์ใจทำกิจกรรมของสงฆ์ได้หลายอย่าง
แต่ยกเว้นเรื่องของสังฆกรรมการบวชอุปสมบทอย่างอีเนาะก็ต้องไปตีโบสถ์ตีวิหารแต่ส่วนของศาลาการประเรียนนั้นใจประโยชน์ใดนักเนอะสาธุสาธุวัดพรหมมงคลท่าล้อนิมนต์เนาะพี่น้องมงคลพรหมมงคลท่าล้อนะเอาของหวานมาถวาย มาภาคตอนบ่ายเดี๋ยวก่อนนิมนต์ท่านมหาปั่นปอนกรรมเนอะอะไรจดที่เขาลำไยบ่เนอะอันขบวนมาแล้วขบวนมาก็เดี๋ยวปั่นปอนแล้วก็เปิดเลยเนอะของหวานมาจำหน่ายได้ ถามพุ่นอันใดกำเดียวน้องๆที่จะฟ้อนฮับกฐินถึงสองอย่างนี่ฟ้อนปฐมบทนะฮะแย่งลำพูนเนาะห้องกอม่วงกะฟ้อนเล็บเนอะเกียมเนอะคณะกลุ่มหนุ่มสาวจากห้องกอม่วงฟ้อนเล็บลำพูนแล้วก็ฟ้อนปฐมบทฟ้อนเล็บฟ้อนไปแล้วเนาะฟ้อนปฐมอันนี้เนาะกับฟ้อนวีสองยังเนอะแล้วก็อันโยมปณิตาฟ้อนวีนะคะฟ้อนกฐินเหล่ามนทาเนาะฟ้อนกฐินเหล่ามนทาเดี๋ยวเกียมเนอะจังต้นเลยนะฮะพี่น้องสดา กระเดือพระผายเขาต่อดอกไม้เป็นฝนหาแก้ว เดี๋ยวมีกลีบดอกไม้พระผายนะโยมเนอะห้ามอย่างเดิมห้ามกำซ้ายพุก ตั้งแถวได้เลยจ้านะคณะจังฟ้อนตั้งแถวได้เลยถ้าว่าไผ่มีต้นแถวนี้ก็เอาไปฮับกันได้เนอะญาติโยมไปฮับได้เลยนะที่แม่เขาอยู่ที่นะต้องลุกละนะยังไก่อยู่เสียงกองมันไก่อยู่นะโดยเหตุนี้นี่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เฮาจักได้ร่วมกินร่วมทานร่วมบุญกุศลในวันนี้นะที่วัดเหล่ามนทาของเฮานี่โอ้คุณนักหนาป่าป้านยินดีต้อนรับงานนี้นี่พ่อหลวงทรงเพิ่นบอกว่าถ้าหากว่าบ่ได้ตักตายบ่ได้ต้อนรับเต็มที่บ่ได้กำเขียนเงินพอหน้า บ่ได้ตักตายบ่ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะแกงเพชรแกงเกมแกงจางไปสุมาอภัยเด้อ ขอสุมาไปโดยเรากำลังจะเลี้ยวดีเจก็ถ้าเปิดเพลงฟ้อนก็ต้องเอาดังแก่เอามอกพอให้พอดี ตอนนี้ก็จะเก่าคลอไปแม่ครูกำลังจัดระเบียบฟ้อน นั่งยืนระยะห่างเท่าใดบ่ต้องฟังไก่อยู่นะก็เดี๋ยวหมาเร็วจะมาบอก ยังบ่เลี้ยวเด้อโอ้ม่วนอกม่วนใจศรัทธาญาติโยมกินตาลอย่างขอบคุณพี่น้องมงคลท่าล้อโดยเนอะพรหมมงคลท่าล้อเอาของหวานมาตานโดยภาคตอนบ่ายเย็นแล้วเย็นอีกฮูลาละเกียมเข้าตอกดอกไม้พระผายไผ่เมอันจะโปรยทานเนอะจะผุยบะแนว ก็เกียมไว้ไหมแต่ก่อนนี้เป็นละอ่อนรอก็เพื่อจะผุยบะแนวนะจะไปลู่ด้วยเพื่อน จากนั้นก็ขอบคุณเนอะเจ้าปี่ในน้องศรัทธานักศิลป์นักบุญศาสตร์ดุชนญาติโยมวันตกวันออกขอกใต้หนเหนือที่มากันรวมกันหลายแล้วก็ศรัทธาที่อยู่ตังในเอาก็ว่ามีการตังนี้นะญาติโยมตะกี้ตุลุงลองไปตังในวัดบุญห้องตาลเต็มนะพอยกแยกป้อมได้
ช้อนตีนผมได้เพิ่นว่านะคนบักเก่าว่าช้อนตีนผมได้เนี่ยเอากันมีห้องทานเอาอย่างมาเลี้ยงเพิ่นเนี่ยพวกเลี้ยงแผ่นรัดเขาว่านะ ถ้ามีห้องทานนี่มันอย่ามาเลี้ยงเพิ่นนี่หรอก แต่ห้องทานก่อนนักเนาะสดาเนาะขอบคุณคุณหมอด้วยนะคุณหมอแอลคุณหมอเพิ่นก็จากโรงพยาบาลชมชนแต่ตะกี้ก็มีเพิ่มเติมทางเนาะสดาเนาะคุณแม่ศรีนวลสิทธิวังจากเมืองฝางแต่100 บาทเนาะคุณหมออินทร์คุณแม่จงดีเชื้อกันทาจากเมืองฝางก็ร่วมด้วยตำบลแต่1 ซองและก็คุณครูอัมพรขนุนทองเนาะต้นบ้านต้นหนุนอำเภอฝางร่วมทำบุญแต่1 ซองคุณแม่จัน ขอ แก้ว อนุญาตครับ เลยครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนานายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพูนชัย พระมหาเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกๆรูปกราบสวัสดีกับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทนะครับอันมีคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจการนะครับโรจตรการซึ่งเป็นเจ้าภาพกฐินในปีนี้นะครับขณะนี้ขบวนกฐินนะครับได้แห่มาถึงบริเวณประรำพิธีแล้วนะครับสักครู่หนึ่งนะครับถ้านะครับขบวนของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจตรการมาถึงแล้วครับจะได้เรียนเชิญนำผ้าไตรจีวรอัฐบริขารนะครับมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็จะเรียนเชิญท่านนะครับเข้าไปนั่งที่รับรองทางวัดนะครับได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับศรัทธาสาธุชนนะครับบ้านเรานะครับที่แห่ต้นนะครับแห่ต้นกฐินมานะครับแห่ต้นบริวารมานะครับเรียนเชิญนะครับเอาไปวางไว้ที่เดิมนะครับคือที่บริเวณเวทีนะครับตรงจุดที่เราวางต้นเงินนะครับแล้วก็ออกไปด้านหลังนะครับไปนั่งที่นะครับรับรองไว้นะครับที่กองอำนวยการทางนู้นนะครับครับขณะนี้นะครับกระบวนแห่กฐินนะครับสามัคคีนะครับที่คุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจตรการพร้อมครอบครัวและญาติมิตรนะครับได้แห่มาแล้วครับกำลังจะเข้ามาในบริเวณประรำพิธีนะครับคณะช่างฟ้อนเรานะครับเว้นช่องนะครับไว้ให้กับคุณแม่พรทิพย์ที่จะได้นำผ้าไตรจีวรอัฐบริขารมาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วท่านจะได้ไปนั่งที่รับรองเดิมที่เราจัดเตรียมไว้ให้การต้อนรับนะครับครับสำหรับรูปของหลวงปู่ทองนะครับเราจัดเตรียมไว้ตรงนี้นะครับครับขยับหน่อยนะครับขยับหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีนะครับเอาจีวรอัฐบริขารมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็เรียนเชิญกลับไปนั่งที่รับรองตรงนู้นนะครับกับเรียนเชิญทางนี้เลยครับท่านร้อยเอกสมบัติสายันสมบัตินันท์นะครับดูด้วยนะครับกับขณะนี้นะครับขบวนกฐินสามัคคีนะครับของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจตรการนะครับมาถึงแล้วนะครับท่านจะได้เอาผ้าไตรจีวรอัฐบริขารบริวารทั้งหลายมาวางไว้ตรงนี้แล้วขอเรียนเชิญนะครับกลับไปนั่งที่รับรองที่จัดเตรียมไว้การต้อนรับทางโน้นนะครับกับขอบพระคุณนะครับกับเรียนเชิญนะครับสำหรับศรัทธาญาติโยมเรานะครับเอาไปด้านหลังนะครับอ้อมหลังเวทีไปเลยนะครับทางด้านนี้นะครับอ้อมไปเลยนะครับอ้อมไปแล้วก็ไปนั่งที่เต็นท์ที่เราจัดไว้ด้านนอกนะครับครับขบวนยังไม่จบนะครับยังไม่หมดนะครับกับหัวเข้ามาที่ประรำพิธีแล้วแต่หางยังอยู่ที่ต้นหมู่บ้านนะครับทางเข้าหมู่บ้านอยู่นะครับวันนี้ศรัทธาญาติโยมเยอะมากเลยนะครับกับหลั่งไหลมาที่เหล่ามนทาหรือว่าวัดมนทาทิพย์นะครับพวกเราไว้ตะกุนเลยนะครับพี่น้องคนเมืองเนี่ยไว้ตะกุนก่อนนะครับ
แล้วก็อ้อมหลังเวทีไปนะครับอ้อมหลังตรงนั้นไปเลยนะครับ แล้วก็ไปนั่งที่รับรองเดิมของท่านนะครับที่ด้านนอกนะครับกับช่างฟ้อนที่แสดงอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นช่างฟ้อนนางรำนะครับจากห้องกอม่วงจังหวัดละปูนนะครับจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้ได้รับเมตตาจากนะครับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพรัตนนายกจำรัดคัตตสิรินะครับเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยกับเมตตาเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์นะครับพร้อมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุวรรณเมธีนะครับเจ้าคณะอำเภอจอมทองเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารนะครับครับขอเจ้าหน้าที่ศรัทธาเขาช่วยจัดต้นดีๆเลี้ยงให้มันดีๆครับขยับขยายให้มันสวยสดงดงามให้มันเปิงกับกฐินใหญ่นะครับครับมันมีแหมเยอะแยะอยู่เนอะขยับเข้าไปในเยอะๆนะครับแล้วให้มันเหลือพื้นที่ว่างนักๆนะครับขยับเข้าไปข้างในนะครับให้เยอะๆนะครับเหลือพื้นที่ด้านนอกให้เยอะๆนะครับเพราะว่ามีอีกเยอะนะครับเพราะว่าหางขบวนกำลังอยู่ที่ปากทางเข้านะครับครับยังเหลือแหมนักอยู่นะครับจัดให้มันดีๆเนอะครับจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับคนที่มาทีหลังจะได้วางได้เข้ามาเลยครับสำหรับต้นเงินนะครับเข้ามาเลยครับต้นกฐินนะครับบริวารฉีกเข้ามาเลยครับฉีกเข้ามาเลยฉีกจ้างฟ้อนมาเลยครับฉีกแถวเข้ามาเลยฉีกนางรำทั้งหลายเข้ามาเลยครับครับต้นกฐินเข้ามาเลยครับต้นบริวารนะครับมาเลยครับบริวารกฐินเข้ามาเลยครับครับหมู่ฟ้อนเลื่อนไปตั้งหน้าน้อยนะครับหมู่ฟ้อนเลื่อนไปทางหน้าน้อยเพื่อต้นเข้ามาก่อนนะครับเพราะเขาจะต้องจัดวางให้เป็นระเบียบนะครับกับต้นมาเลยครับต้นเข้ามาเลยครับต้นขยับเข้ามาเลยครับฉีกเข้ามาเลยครับกำลังม่วนยากแหวกแถวเข้ามาหน่อยครับแหวกแถวเข้ามาหน่อยนักเรียนอาวุโสนะครับนักขนาดเลยวันนี้นะครับโอ้ม่วนอกม่วนใจเนอะวันนี้นะกับเรามนทาจะเป็นมนทาทิพย์นะครับด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับมหากุศลของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตระการนะครับวันนี้ครับเอาไปตั้งเลยครับไปตั้งเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าหน้าที่เขาดูแลด้วยนะครับจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนอะสำหรับต้นนะครับต้นเงินบริวารของกฐินนะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ไปร่วมแห่กระบวนกฐินนะครับของแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตระการในครั้งนี้นะครับมาถึงแล้วจบนะครับวาดวางลงเต้านี้ก่อนแลนายเฮยนะครับกับคุณพนิดานะครับต่อจากนี้เลยนะครับฟ้อนกฐินนะครับของคุณพนิดาพันนิตาพรหมมินนะครับกับต่อจากนี้เลยนะครับของคณะของคุณพันนิตาพรหมมินต่อจากห้องกอม่วงเลยนะครับเตรียมต่อจากห้องกอม่วงนะครับกำลังจะทำท่าเทพนมลงแล้วนะครับครับคุณพันนิตาพรหมมินนะครับที่จะแสดงต่อจากนี้นะครับเตรียมตัวเลยนะครับขอบคุณนะครับคณะช่างฟ้อนจากห้องกอม่วงลำพูนนะครับมะเขือแจ้เนาะครับที่ได้นะครับเสียสละความสาวความสวยนะครับความงดความงามความนุ่มนะครับความสาวนะครับมาโชว์แสดงวันนี้นะครับแม้จะแดดจะร้อนยังไงแต่ว่าใจเป็นกุศลนะครับใจเป็นกุศลแรงนะครับเพราะฉะนั้นแสงแดดไม่อาจจะมาแผดเผานะครับอันนี้ฝึกสอนด้วยนะครับนางสาวพรสิริทันจันเสนนะครับอำนวยการโดยท่านดร.ตินภพ
หลวงมณีวันนะครับผู้อำนวยการสถานการศึกษาโรงเรียนเหล่าเป้านะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับจะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาในงานกฐินวันนี้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับกับเรียนเชิญเลยนะครับจากนี้ไปนะครับคณะของนะครับคุณพนิตาพรหมินทร์ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับส่วนคณะการแสดงฟ้อนเล็บนะครับที่ฝึกสอนโดยนะครับคุณพรสิริทันนะครับจันเสนและก็อำนวยการโดยท่านดร.ตินภพหลวงมณีวันนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเหล่าเป้านะครับกำลังจะจบลงนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในงานครั้งนี้นะครับครับยศแสดงฟ้อนเล็บฟ้อนเสร็จแล้วจะพักก่อนนะครับและหลังจากที่พนิตาพรหมินทร์นะครับฟ้อนเสร็จแล้วจะได้มาฟ้อนวีอีกรอบหนึ่งนะครับครับมีหลายชุดนะครับเชิญเลยนะครับขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับวันนี้เป็นมหากุศลนะครับหลั่งไหลมาที่ณสถานที่นะครับอารามเหล่ามนทาสำนักสงฆ์เหล่ามนทานะครับที่นี้ท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมและก็นะครับสหธรรมิกนะครับทุกวัดนะครับพระครูกัลยาปราโมทย์นะครับแล้วก็อีกหลายรูปนะครับแล้วก็หลวงพ่อสุเมธธรรมเสวีนะครับเมื่อคืนนี้เราได้สวดนะครับบทสวดธรรมจักรวัตนสูตรนะครับซึ่งเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับสำหรับการจัดงานเฉลิมฉลองกฐินสามัคคีนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจนการในวันนี้นะครับคำว่ามนนะครับโรจตรการนะครับที่ว่าชื่อว่ามนทาทิพย์ก็เอาชื่อท้ายของคุณแม่พรทิพย์นะเข้ามาเป็นสิริมงคลต่อท้ายนะครับดอกมณฑานะครับเหมือนกันที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมบอกว่าเป็นดอกที่มาจากฟากฟ้าบนสวรรค์นะครับไม่ใช่ว่าอยู่พื้นดินของเราครับดอกมณฑาเป็นดอกที่มาจากสวรรค์นะครับตอนนี้ใกล้จะลงแล้วนะครับสำหรับฟ้อนเล็บนะครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับกับเดี๋ยวเป็นฟ้อนกฐินนะครับของพันธิตานะครับพรหมินทร์นะครับพร้อมแล้วขอเรียนเชิญเลยนะครับเอาที่รบๆนะครับครับชุดนี้เรายังมีพันธะอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งการแสดงนี่คือการฟ้อนวีนะครับเอาละครับตอนนี้ฟ้อนวีต่อรอกันนะครับครับฟ้อนวีอีกรอสักครู่นะครับครับนี้เป็นของพันธิตาเป็นฟ้อนกฐินนะครับเอาเพลงให้ถูกด้วยนะครับขอใหม่นะครับขอใหม่นะครับเพลงเมื่อกี้ถูกแล้วครับแต่ว่าขอเริ่มใหม่นะครับสวยสดงดงามนะครับกฐินวัดเหล่ามนทาเริ่มปีนี้ร่วมศรัทธาสามัคคีสร้างกุศลทุกเพศวัยตั้งใจจริงมิ่งมงคล
ธศาสตร์สืบสานศิลป์ร่วมสร้างถิ่นพุทธสถานให้นำนุนเป็นแดนธรรมก่อเกื้อใจเจือจุนสำนึกคุณไตรรัตน์ทวน กับฟ้อนเล็บเหล่าเป้าต่อจากนี้นะครับ รอเตรียมตัวเลยครับฟ้อนเล็บจากนักเรียนเหล่าเป้านะครับ เตรียมตัวต่อจากนี้เลยนะครับ ร่วมใจกันประกอบการงาน ครับเราจะทำการแสดงให้หมดก่อนนะครับก่อนจะได้เริ่มทำพิธีนะครับในการไหว้พระรับศีลแล้วก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จะได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับจากนั้นก็จะได้ทำพิธีทอดกฐินนะครับ มีมากบ้างน้อยบ้างตามปัจจัยแต่ยิ่งใหญ่ด้วยทำบุญหนุนศาสนาร่วมสร้างวัดของพวกเรา กับน้องๆนักเรียนจากเหล่าเป้านะครับ เตรียมตัวไว้นะครับหลังจากที่ฟ้อนกฐินองค์ปฏิดานะครับองค์บินจบแล้วนะครับ เราจะได้นะครับเชิญนักเรียนจากเหล่าเป้านะครับฟ้อนต่อเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่ควรระลึกนึกเช้าค่ำกุศลบุญถึงพร้อมจากโน้มนำ ขอบคุณผู้มีส่วนร่วมทุกๆท่านนะครับกราบนมัสการขอบพระคุณตู้ลุงยองด้วยนะครับหลวงลุงชัยวัฒน์นะครับแล้วก็พิธีกรทุกท่านนะครับทุกๆรูปด้วยนะครับท่านอาจารย์สมชาตินะครับ มีความสุขสุดสดใส ท่านผู้กองนะครับทุกคนมีส่วนร่วมทำให้งานนี้สำเร็จรุ่งเรืองด้วยดีนะครับ สิ่งใดให้สมใจทุกสิ่งจริงแท้เถิดวันที่12 ตุลาวันนี้เป็นวันที่ควรระลึกนึกเช้าค่ำกุศลบุญถึงพร้อมจากโน้มนำให้สุขล้ำแคล้วคลาดปราดของไทยขออวยพรให้ทุกท่านณที่นี้จงมั่งมีความสุขสุดสดใสบุญหนุนนำทำคุ้มครองปองสิ่งใดให้สมใจทุกสิ่งจริงแท้เถิด กับจบลงแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทั้งสองท่านเลยนะครับน้องๆนะครับจากโรงเรียนเราเป้าครับมาทางนี้เลยครับเรียนเชิญเลยครับครับนี่เป็นการแสดงฟ้อนเล็บนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับจากน้องๆจากโรงเรียนเหล่าเป้านะครับดนตรีพร้อมหรือยังครับรอสักครู่นะครับชมการแสดงของน้องๆจากโรงเรียนนะครับนักเรียนจากโรงเรียนเหล่าเป้านะครับกับชุดการแสดงฟ้อนเล็บนะครับฝึกสอนโดยนางสาวนะครับพรสิริทันจันเสนนะครับและก็ผู้อำนวยการนะครับดร.ตินภพหลวงมณีวันนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเหล่าเป้านะครับนี่คือฝีมือของทั้งสองท่านนี้นะครับไม่มีทั้งสองท่านไม่มีน้องๆทั้งหมดนี้นะครับขออนุโมทนาสาธุนะครับกับทั้งสองท่านเลยนะครับ
ก็น้องๆทุกท่านนะครับและผู้ที่มีส่วนผลักดันนะครับ ให้มีการฟ้อนเล็บในครั้งนี้นะครับ ครับนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องอนุรักษ์นะครับรักษาไว้นะครับครับจากจบจากนี้ครับร่องกองต่อนะครับจากเหล่าเป้านะครับมาที่เหล่ามนทานะครับวันนี้นะครับกับกำลังยังเป็นเยาวชนนะครับสำหรับน้องๆจากนะครับโรงเรียนเหล่าเป้านะครับหรือว่าชุดการแสดงฟ้อนเล็บนะครับซึ่งฝึกสอนโดยท่านนางสาวพรสิริทันจันเสนนะครับการโดยท่านดร.อินทภพหลวงมณีวันนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเหล่าเป้านะครับทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะครับการแสดงนะครับฟ้อนเล็บนะครับสวยสดงดงามนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อก่อนเพื่อเอาไว้ใจสำหรับการต้อนรับเจ้านายฝ่ายเหนือนะครับอันนี้นะครับต้องระลึกนึกถึงไปถึงนะครับพระเจ้าพระราชชายาดารารัศมีเนาะอภิยนารีนะครับที่เพิ่นได้นำมาจากเมืองหลวงมาประยุกต์นะครับในการฟ้อนเล็บลงแล้วนะครับท่าเทพพนม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆจากวัดเราโรงเรียนเหล่าเป้านะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมากนะครับต่อเลยครับฟอนวีนะครับห้องกอม่วงนะครับสาวๆน้อยๆนะครับกลับจากห้องกอม่วงลำพูนนะครับฟ้อนเป็นชุดที่2แล้วนะครับฟ้อนพัดนะครับเชิญรับชมได้ณบัดนี้นะครับนี่ก็มีความสวยสดงดงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับการฟ้อนวีนะครับจากน้องๆนะครับบ้านห้องกอม่วงนะครับดีจากนะครับบ้านห้องกอม่วงนะครับเป็นชุดที่2แล้วนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้งทีมงานทั้งหมดเลยนะครับวันนี้มามากมายหลายชีวิตนะครับกลับมาฟ้อนต้อนรับนะครับคุณคณะกฐินของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตระการนะครับท่านได้สละปัจจัยนะครับในการซื้อที่ดินถวายนะครับให้เป็นวัดให้เป็นอารามนะครับที่เหล่ามนทาแห่งนี้นะครับเลยได้ชื่อว่าวัดมนทาทิพย์นะครับได้ขอมงคลสิรินามตัวท้ายนะครับของคุณแม่นะครับมาเป็นชื่อวัดด้วยนะครับชุดนี้จะบ่ฮ้อนนะครับเนื่องจากว่าเจ้าฟ้อนนะครับเพิ่นมีพัดมีวีในตัวอยู่แล้วนะครับแค่โปรยรอยยิ้มออกมานี่พระอาทิตย์ก็ใจอ่อนแล้วนะครับเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงปู่ทองนะครับซึ่งเป็นพระนะครับมหาเถระที่เราเคารพนับถือนะครับนี่สุดท้ายแล้วเนาะนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเราจะได้เริ่มกับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อไปนะครับจะได้ทำพิธีนะครับไหว้พระรับศีลแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นะครับหลังจากนั้นจะได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ถวายกฐินนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับกับฟ้อนวีของนะครับห้องกอม่วงนะครับกลับมาหลายชีวิตนะครับวันนี้นะครับขอขอบคุณอนุโมทนาท่านที่มีส่วนร่วมทุกท่านนะครับเจ้าของโรงทานเจ้าภาพปัจจัยทุกอย่างนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการทำบุญทอดกฐินพร้อมกับคุณแม่พรทิพย์และคุณดุษฎีโรจน์ตระการในวันนี้นะครับ
นะครับสวยสดงดงามจริงๆนะครับมีความประณีตอ่อนช้อยนะครับสมกับการฝึกฝนมานานแสนนานนะครับในการฟ้อนวีฟ้อนพัดในวันนี้นะครับพี่น้องเขาฟังปิกไปแต่เนอร์นะครับอยู่ให้มาถึงสุดถึงซอยเนอร์ไฮไลท์ของงานวันนี้ก็คือการทอดนะครับกฐินนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆนะครับจากห้องกอม่วงนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับกราบนมัสการครับ ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนริพุนชัยพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตองวรวิหารเจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านณโอกาสบัดนี้ได้เวลาที่เราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมใจกันทำบุญวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนและทำบุญทอดกฐินขอเจริญพรคุณแม่พรทิพย์โรจน์ตรการเจริญพรได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพรก่อนที่คุณแม่จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเจริญพรคุณแม่ได้ถวายพวงมาลัยสักการะองค์พระประธานญาติโยมท่านสาธุชนท่านทั้งหลายขณะที่ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญทุกท่านตั้งใจประนมมืออนุโมทนาบุญพร้อมกันณบัดนี้หลังจากคุณแม่พรทิพย์โลตรการได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยกล่าวกับผมขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้จุดธูปหน้ารูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ครับหลังจากที่พระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้จุดธูปสักการะหน้ารูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเรียบร้อยแล้วเจริญพรผู้มีเกียรติทั้ง7ท่านได้จุดเทียนสัตพันธ์ตามลำดับโดยคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลจำนวน7ท่านลำดับแรกเล่มที่1ขอเจริญพรคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้ว
เจริญพรเชิญคุณพ่อธีรพงศ์ปุรานิธีเจริญพรชนคุณแม่ศรีจันทร์ปุรานิธีเชิญคุณแม่ชีโสภินตันอนุกูลเชิญคุณอัญชุลีวงศ์วาสินเจริญพรเชิญคุณบิญญาภักดิ์ปุรานิธีเชิญคุณอภิรดีปุรานิธีการได้ประเคนพัดตลปัดกฐินขอเจริญพรที่ประธานสงฆ์ประเคนขันศีลก่อนและประเคนพัดตามลำดับเชิญคุณแม่พรทิพย์โลตรการได้พักที่รับรองเดิมเชิญคุณอภิรดีปุรานิธีและเด็กชายรัฐภูมิปุรานิธีได้จุดเทียนบาทน้ำมนต์ขอเจริญพรหลังจากคณะเจ้าภาพได้จุดเทียนต่างๆไปเคนพัดขันศีลเรียบร้อยแล้วเราท่านทั้งหลายจะได้ไหว้พระสมทานศีลพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เจริญพระพุทธมนต์ตามสมควรแก่เวลาจบเป็นการประกอบพิธี
วางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนตามลำดับไป เชิญทุกท่านตั้งอกตั้งใจนั่งที่พักรับรองเดิม ตั้งใจไหว้พระสมทานศีลช่วงที่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์ศรัทธาญาติโยมทุกคนก็จะได้รับไม้ตอกมงคลทุกคน แต่ละชุดคณะกรรมการก็นำไปแจกให้กับศรัทธาญาติโยมช่วงที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ให้ครบจำนวน500 เล่มขอเจริญพรทุกท่านตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้ครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านนะครับได้อยู่ในการสงบกายสงบวาจาสงบใจประนมมือขึ้นแล้วก็กราบพระพร้อมกันณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามขับกล่าวกรรมปูจาพระรัตนตรัยไหวพระสมทานเบญจศีลพร้อมกันนะครับอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันธายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันธายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขันธายาติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิต
ตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ติสรณะกะมานังนิตติตา อามะพันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาติยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อะตินนาตานาเวรมณีสิกขาปตังสมาติยามิ อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจาจาราเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมภตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสตะเย สาธุสาธุสาธุกบัดนี้เป็นต้นไปจะได้อาราธนาพระปริตนะครับเพื่อพระคุณเจ้าจะได้อัญเชิญเทวดา และจะได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนตัวของเจ้าภาพ คุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตรการพร้อมกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านเป็นลำดับต่อไป วิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปริตังพลูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปริตังพลูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายาปริตังพลูทะมังคลังปลิตวานาเมตังสเมตตาภทันตาอวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสเกกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรเทจะคาเมตารวนาคหาเนเคหาวทุมหิเคเตหุมมาทาทโยจาตุโรกาปรราชายามราชาอินโดเอสุวรรณราชาอริยเมตโยโพธิสัตตาวกาทโยอริยสาวกาจาปุถุชนะกันรยนาจาสัมมาทิฏฐิเยวาพุทเทปะสันนาธัมเมปะสันนาสังฆปะสันนาพุทเทสักรวาธัมเมสักรวาสังฆสักรวาอิโตฐานาโตยาวะปรัมปราอิมาสมิงสุจักวาเรสุเทวตายังมุนิวราวจนังสาธาโวโนสุนันตุ
ธรรมสวนากาโลอายัมพะทานตาธรรมสวนากาโลอายัมพะทานตาธรรมสวนากาโลอายัมพะทานตา ในขณะที่ครูบาอาจารย์ได้เจริญพุทธมนต์คณะสัตยาทั้งหลายพอองค์กฐินพวกเราทั้งหลายที่มาร่วมตานกันวันนี้ หรือน้อมนึกถึงที่ฐานวางศิลาฤกษ์จะมีพุทธรูปตั้งโจโพขึ้นมาน้อมนึกในใจเป็นอนุสติอย่างนี้เนอะเสียงครูบาอาจารย์ก็เข้าหูไปใจเขาก็นึกพุทธานุสตินึกถึงองค์พระพุทธรูปใจซื่อถึงพุทธเจ้าบนเนอะขอพุทธเจ้าเป็นที่จังที่เพิ่งที่ระลึกแห่งจิตวิญญาณนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะมาเอสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตาเสวานะโมมหาสังฆัสสะภิวิสุทธาสีลาทิติโนนะโมมัตตยารัตตสารัตนาตยาสัสสะทุกังนะโมมากาติตัสสะตัสสะวะตุตยาสัพพินะโมการะปะภะเวนะวิกาจันโตอุปัฏฐวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพตานะโมการะจเตเจนะวิธิมิโอมิเตจวาสาสนัสสะจโลกัสสะวุติภาวันตุสัพพตาสาสนัมปิจโลกันจเทวารักันตุสัพพตาสติงโหตุสุขีสัพเพปาริวาเรหิอัตตโนอานิคาสุมานาโหตุสาสัพเพอิยติปิลาจโตวะโจระโตวะมนุสสโตวะอมนุสสโตวะอากิโตวะอุตตกโตวะปิสาจโตวะคานุกโตวะกันดากโตวะนักขัตตโตวะจนะปัทาโลกโตวะอาสัตตมโตวะสันติติโตวะอาสัมปุริสโตวะจันตาติอัสสมิกะกุณากุกุราอาหิวิจิกามนิสัพพติปิอัจจตรัสสะสุกาลมาหิสายะคาลกาสาธินานาปยโตวะนานาโรกโตวะนานาอุปัตตวะโตวะระกังกันนันโตปานิธานาโตปัฏฐายะทัตถาคัตตัสสะทัสสะปารามิโยทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปารามัตถปารามิโยปัญจมหาปาริจาเกติโสจาริยปัจฉิมภาเวกัปปวะกันติงจติงอาภินิกามานังปะทานาจาริยังโพธิปัลลังเกมาลาวิจัยยังสัพพัญญุตตายานัปฏิเวทังนาวาโลกุตตระธัมเมติสัพเพปิเมพุทธคุณเนอาวัชิตวาเวสาริยติสุปากาลันตะเรสุติยามารันติงปาริทังกาลนโตอาจสัมมาอานันตเตโรวิยาการุญญาจิตังโอปัฏฐเปตวะโกติสัตตาสาเสสุจักกาวาเลสุเทวตายัสสะปฏิกาอันติยัญจะเวสาริยัมปุเรโลกามนุสาตุปิกาสัมพุตันติวิธัมปยังกิปะมันตาระทะเพสิปริตันตัมปนามาเหเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปูจาจะปูจานิยานังเอตัมมังคาลามุตตมังปฏิรูปะเอสาวาโสจะปุเปจะกตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปณิติจาเอตัมมังคาลามุตตมังภาหุสัจจัญจะสิปัญจวินายโยจะสุสิกิโตสุภาสิตายังยาวาจาเอตัมมังคาลามุตตมังมาตาปิตุปทานังพุทธทารัสสะสังฆาโหอานามุราจะกัมมันตาตัมมังคาลามุตตมังทานันจะธรรมจาริยาจายาตตานันจะสังฆาโหอานาวัจจานิกัมมานิเอตัมมังคาลามุตตมังอารัตติเวลาติปะปะมัจจปานาจะสัญญาโมหะปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคาลามุตตมังคาลาโวจะนิวัตโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคาลามุตตมังคันติจะโสวะจัสสัตตาสัมมานานันจะตัสสานังกาเลนะธัมมัจจะกัจจาเอตัมมังคาลามุตตมังตะโพจะพรหมจาริยัญจาริยสัจจานังทัสสานังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังคาลามุตตมังเอตัสสะโลกธัมเมจิตตังยัสสานากัมปติอาโสกังวิราชังเกมังเอตัมมังคาลามุตตมังเอตติสานิกัตวานาสัพพัทธมมปาราชิตาสัพพัทธาโสติงกัจจันติตันเตสังคาลามุตตมันติมห
หามังกาลสุตายังกินชีวิตตังอิตาวาหูลังวาสังเกสุอายังรัตนังปานิตังนะโนสมังอติตถาคเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุกายังวิรักังอามาตังปานิตังยัตตสักกะสักกายังมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมติกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนตุยัมพุทธเสโทปาริวันนะยิสุจิงสมาธิมานันจาริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมโมนาวิจจติธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนโตเยปุกาลาตัสสะตังปัสสัตตาจัตตาริเอตาริโยกานิโอนติเตตังกินายาสุกัตตัสสะสาวกาเอเตสุตินนาเนมะปารณิตัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนโตเยสุปายุตตามานัสสัตตลาเอนานิกามิโนโกตมาสาสนัมมิเตปฏิปัตตามันตวิกายอาลัตตามุดานิปุติงปุญจามานาอิตัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนโตกีนังปุรานังนาวังนัตติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกปวัสสมิงเตกีนาปิจาวิรุลลายจันดานิปันติติรายาทายัมปติโพอิตัมปิสังเขรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโอนโตสิริติติมาติเตโจจยสิติมาหิติมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสัสสะพันตารายานิวารณสัมมัตตัสสะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตติสามาปุริสาลกานานุภาเวนะอาสิตายานุภายัญจนานุภาเวนะอัตุตลาสัตตมังคลานุภาเวนะสัพพันนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุปฏิสาสะธัมมกันธานุภาเวนะนาวาโลกุตตระธัมมานุภาเวนะอัฏฐสัมมาปัฏฐิยานุภาเวนะจารพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะปัลลยานานุภาเวนะสัพพัญญุตตยานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนาตยสารนานุภาเวนะตุยังสัพพโลกาโสกุปัฏฐาวาทุกขโทมานะสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกัปปะตุยังสัมมิปัตตากาสะปัปปัตตาวันนาภูมิขังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสัตตตุเมอนุรักขันตุโตมังกาลสัมพุทโธสัมพุทโธติปะตุตโมพุทธมังกาลมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุญจเลธัมโมมังกาลสัมพุทโธเมโรตุตตะโสอนุคัมมะมังกาลมาคัมมาสัพพะพยาปมุญจเลสังโฆมังกาลสัมพุทโธทักขินายโยอนุตตโลสังฆมังกาลมาคัมมาสัพพะโลกาปมุญจเลปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกาปัตตาจนิโสกาโอตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจามเมหิสัมปะตังบุญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาปิราคาโอนตุขันจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหันตานันจะ
เตเจนาระขังพันธามิสัพพโสอาวัตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุติภวะสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตสุโกพุทธานังอุปาโตสุขาสัทธรรมเทศนาสุขาสังฆาสสามัคคีสัมมาคานังตัปโปสุโกคติโยเจโตจันเนตัสสมิเอโกตปฏิจายโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวมนุเสติวาตปฏิอธิโจรติมาปฏิจันติมาสันนัตโตกติโยตปฏิจายตปฏิพัมมโนอัฏฐสัพพมโหรัตังพุทโตตปฏิเตสัสสาโรกัญญาปาลามาลาภาสันตุติปาลมังคนังวิสาสะปารมายาตินิพพานังสุขา สาธุสาธุสาธุพระสงฆ์ทั้งนั้นได้เจริญพระพุทธมนต์เป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริพุนชัยกราบพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารได้อธิษฐานจิตเจิมแผ่นศิลาฤกษ์ขอกราบนิมนต์ทั้งสองรูปครับช่วงขณะที่เจิมแผ่นศิลาฤกษ์นั้นคณะกรรมการศรัทธาเฮาเอาไม้ตอกมงคลไปแจกให้ศรัทธาต่างบ้านในเต็นท์ทั้งหมดจำนวน5 ชุดชุดละ100 เล่มเอาไปแจกตอนนี้เลยในเต็นท์ทุกท่านหลังจากพระเดชพระคุณทั้งสองได้อธิษฐานจิตเจิมแผ่นศิลาฤกษ์เรียบร้อยขอเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ถือแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อจะมอบให้คุณแม่พรทิพย์โรจการได้ปิดทองเพื่อความเป็นมงคลตามลำดับไปหลังจากที่พระเดชพระคุณทั้งสองได้เจิมแผ่นศิลาฤกษ์เรียบร้อยเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ถือพานแผ่นศิลาฤกษ์เพื่อที่จะให้คุณแม่พรทิพย์โรจการให้คุณแม่ได้ปิดทองแผ่นศิลาฤกษ์ตามลำดับพร้อมญาติมิตรลูกหลานตามลำดับไปหลังจากคุณแม่ได้ปิดทองเรียบร้อยก็จะได้ขอเจริญพรเชิญคุณแม่พรทิพย์โรจการได้ตอกไม้มงคลเริ่มต้นปฐมฤกษ์เชิญญาติโยมชุดที่1ญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข1และหมายเลข2เตรียมตัวเนอะญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข1และหมายเลข2เตรียมตัวทยอยกันเข้ามาในลานพิธีบริเวณที่จะวางศิลาฤกษ์โดยคุณแม่พรทิพย์เป็นผู้ตอกไม้มงคลบริเวณฐานองค์พระประธานศาลาการเปลี่ยนที่เราจะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์และโยมทั้งหมดจำนวน200 ท่านจะได้ร่วมใจกันตอกไม้มงคลในพื้นที่ของศาลาทั้งหมด350 ตารางเมตรญาติโยมประจำที่ตารางเมตรละ1 คนญาติโยมที่ถือไม้มงคลเล่มที่1และเล่มที่2คณะกรรมการนำไปแจกเรียบร้อยทยอยเข้ามาในพื้นที่ณเวลานี้คณะกรรมการเขาอยู่บริเวณปากประตูเพื่อที่ว่าจะได้บอกกล่าวคนท่านทั้งหลายที่เข้ามาทั่วทุกสารทิศเจริญพรเตรียมตัวตอนนี้เลยเจริญพรทุกท่านเอาไปแจกหมดเลยทั้ง5 ชุด
แจกทั้ง5ชุดเลย5ตะกร้าละ100 เล่มเอาไปแจกทั้งหมดแล้วก็ฟังพิธีกรบอกท่านที่ถือไม้มงคลเล่มที่1เล่มที่2เตรียมตัวขณะนี้พระเดชพระคุณทั้งสองพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกได้อธิษฐานจิตเจิมแผ่นศิลาฤกษ์พระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารได้อธิษฐานจิตเจิมแผ่นศิลาฤกษ์เรียบร้อยคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ถือพานแผ่นศิลาฤกษ์ให้คุณแม่พรทิพย์โปรดตรการได้ปิดแผ่นทองรอสักครู่เจ้าหน้าที่เตรียมตัวที่จะได้แจกไม้มงคลแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านเจ้าหน้าที่กองก็เตรียมตัวเนอะสำหรับผู้หรือว่าผู้เสียงกองเอาไปตีตอนที่วางแผ่นศิลาฤกษ์ปุ่นเนอะผู้ใจเย็นขณะนี้คุณแม่พรทิพย์โรตรการท่านกำลังปิดแผ่นทองแผ่นศิลาฤกษ์แผ่นศิลาฤกษ์นี้จะได้วางบนฐานพระประธานญาติโยมทั้งหลายวันนี้ได้มาร่วมใจกันวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนณวัดเหล่ามนทาทิพย์นอกจากเราจะสร้างศาลาการประเรียนแล้วเราทุกท่านจะได้ร่วมใจกันถวายที่ดินไว้ในพระพุทธศาสนาที่ดินแห่งนี้มีอยู่จำนวน2 แปลงแปลงหนึ่งจำนวน3 ไร่อีกแปลงหนึ่งจำนวน4 ไร่เจ้าของที่ดินคือลูกหลานของคุณแม่นวลแซ่หยีได้ร่วมบริจาคถวายทานส่วนหนึ่งคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหารศิษย์กตัญญูหลวงปู่ได้นำลูกศิษย์ของหลวงปู่โดยคุณแม่พรทิพย์โลตรการได้ตั้งกุศลเจตนารับเป็นเจ้าภาพถวายที่ดินจำนวน1 แปลงในราคาจำนวน1 ล้านบาทญาติโยมสาธุพร้อมกันกับคุณแม่นะสาธุสาธุสาธุขออนุโมทนาทุกท่านเราได้สร้างศาลาการประเรียนแล้วก็ได้ร่วมกันซื้อที่ดินไว้ในพระพุทธศาสนาที่ดินแห่งนี้ก็จะเป็นวัดในพระพุทธศาสนาต่อไปศรัทธาที่ถือไม้มงคลเล่มที่1เลข1เลข2เข้ามาเลยเจริญพรตอนนี้ญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข1และหมายเลข2เจริญพรเข้ามาเลยตอนนี้ลุกมาเลยบ่ต้องเหลียวพอไผเฮากำไม้เลข1กำไม้เลข2ก็เข้ามาเลยเจริญพรทุกคนยืนตามตารางญาติโยมที่ถือไม้มงคลเล่มที่1และเล่มที่2เจริญพรเข้ามาเลยเจริญพรทุกท่านที่ถือไม้มงคลหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทิศตะวันออกคือที่รูปของคุณแม่พรทิพย์โปรดตรการอันนั้นคือด้านทิศตะวันออกเจริญพรยืนเรียงแถวตามตารางเม็ดห่างกันตามตารางเม็ดเจริญพรทุกท่านเข้ามาเลยตังเหนือก็เข้าตังเหนือตังตกก็เข้าตะวันตกเลื่อนไปทางหน้าตัว
ค้อนนั้นก็เกียมเนอะคุณแม่ใจเย็นๆเดี๋ยวผู้ร่วมบุญชุดที่หนึ่งและชุดที่สองจะได้ตอกไม้มงคลพร้อมกับคุณแม่ชุดที่หนึ่งและชุดที่สองคุณแม่เริ่มตอกไม้มงคลไปเล่มที่หนึ่งจนถึงเล่มที่9เราจะได้ตอกพร้อมกันแจกค้อนตัวเนอะค้อนนั้นก็เอาแบ่งกัน3 ท่านก็1 อัน3 ท่านก็1 อันก็ตอกไปเรื่อยๆใจเย็นๆเนอะขยายมาหน่อยห่างกันหน่อยขยายให้เต็มพื้นที่นะท่านที่ถือไม้มงคลเล่มที่3เจริญพรเข้ามาเลยหมายเลข3ไผ่ที่ถือหมายเลข3เจริญพรเข้ามาเลยคุณแม่พรทิพย์กับคณะก็ตอกไปเรื่อยๆจนถึงเล่มสุดท้ายเราจะตอกพร้อมกันที่ในลานพุ่นก็ใจเย็นๆก่อนเนอะโยมเนอะย่ำต้องตอกเถอะเนอะโยมใจเย็นๆยังก่อนที่อยู่ในลานใจเย็นๆย่ำต้องตอกเตื้อเดี๋ยวรอชุดที่3ครบก่อนของเฮานั่นเล่มที่1และเล่มที่2อยู่หั่นรอกำเดียวรอญาติโยมที่ถือไม้มงคลเล่มที่3เข้ามาเต็มพื้นที่ก่อนเนอะเดี๋ยวเราจะได้ตอกพร้อมกันพร้อมกับแม่พรทิพย์เล่มที่9เจริญพรเลยญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข3เจริญพรเข้ามาเลย3-4 วันก่อนนี่เราจมเพื่อฝนเนาะตกเตะตกว่ายังมันย่างเหี่ยพ่องคือแดดออกพ่องกาวันนี้แดดออกแล้วแดดออกแตะๆญาติโยมอากาศเป็นใจจัดดีญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข3เจริญพรเลยตอนนี้คณะลูกหลานของคุณแม่พรทิพย์รถการได้ตอกไม้มงคลตามลำดับทุกคนเลยขอเจริญพรคณะของคุณแม่พรทิพย์โรตรการได้ตอกไม้มงคลให้ครบทุกคนศรัทธาที่ถือไม้มงคลเล่มที่4หมายเลข4เจริญพรเข้ามาเลยญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข4เลข4เจริญพรเข้ามาเลยที่เหลือยืนสักกำนะโยมเนาะใจเย็นๆหันหน้าไปทางบนออกหน้าเขาตึมต้องตะวันไปเป็นอย่างฟ้าตึมบุขึ้นเนาะเจริญพรเลยญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข4หันหน้าไปทางหน้าป้ายที่คุณแม่พรทิพย์นั่นนะญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข4เข้ามาเลยถ้าใครมีจ้องก็เอาจ้องมาตัวเนอะไม้ตอกนะเขาก็ยืมกัน3-4 อันก็ตอก1 3-4 ท่านก็ตอก1โอ้แม่อุ้ยก็ชกไม้เต้ามาตัวได้ตอกตัวคุณแม่รอคุณแม่เล่มที่9นะคุณแม่พรทิพย์เล่มที่9จะได้ตอกพร้อมกันญาติธรรมอีก1 เล่มเจริญพรเนอะเล่มที่9เล่มสุดท้ายญาติโยมทยอยเข้ามาเต็มพื้นที่ตอนนี้ญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข4เจริญพรเลยเข้ามาเจริญพรเข้ามาเลยต่อไปญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข5ทยอยเข้ามาเลยโยม
ญาติโยมที่ถือไม้มงคลหมายเลข5ก็เจริญพรเข้ามาอีกชุดสุดท้ายหมายเลข5เอาละอ่อนมัดตัวลูกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่ต่อไปญาติโยมนั่งลงเนอะทุกท่านนั่งลงเลยเตรียมตั๋วแน่ไว้หั่นคนเฒ่านั่งกับปื้นบ่ได้ก็เอาเก้าอี้มาถอยเดี๋ยวพระสงฆ์ท่านจะเจริญพุทธมนต์ฮือเนาะเขาพร้อมฟังตอกได้โยมใจเย็นหมู่ตั้งหน้าเพื่อนท่าแต่เจ้าแล้วหรอเฮามั่มเดี๋ยวค่ะแม่ใส่ปักใจเย็นเด้อเฮาท่าหลายเดือนแล้วเนาะใจเย็นโอ้ถ้าปนวันนี้ไปกับบ่ได้หันแล้วนะภาพนี้เนี่ยนะจะเป็นศาลาจะเป็นกระเบื้องเป็นหลังคาเป็นเสาเป็นฐานศาลาไปเลยเรียบร้อยนะพร้อมแล้วก็จะได้ดอกไม้มงคลพร้อมกันทุกคนทุกท่านขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระราชหฤพุนชัยวรวิหารได้โปรดเมตตาตอกไม้มงคลพร้อมกับพระเดชพระคุณพระสิบครับสตาเฮาเกียมพร้อมกับครูบาอาจารย์เนอะกองเกียมตัวเนอะอันนี้เป็นไม้มงคลที่สุดนะพระมหาเถระทั้งสองรูปจะได้เมตตาตอกไม้มงคลพร้อมกับคณะเจ้าภาพคุณแม่พรทิพย์โปรดตะเดชพระคุณทั้งสองรูปนะครับเจ้าหน้าที่เตรียมตั๋วตีกองเด้อนับพร้อมกันนะญาติโยมนับพร้อมกันว่าไปตัว9 8 7 6 5นิมนต์ครับ จยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยันจุจยมังกะเลอปาลาจิตตปัลลังเกสีเสปตวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากัปปัตโตปโมตติสุนักกัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันธาเทปทากิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยาตอกแล้วก็ออกไปได้เลยเนอะตอกแล้วก็ได้ตะเวงวิจโยโหหิจยาจุจยมังคะเรอปาราจิตตปัลลังเกสีเสปทวิโภกะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุกัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลพันธาเทปทากิเนจยันโตโพธิยาโมเล ตอกแล้วก็กลับไปที่เดิมนะโยมนะ
ทโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเรอปาราชิตปันลังเกสีเสกัตวิโภคะเรอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักกินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักกินาปทักกินานิกตวานรพันตเทปทักกิเนได้ตอกไม้มงคลแล้วก็ไปนั่งที่รับรองเดิมก่อนเนอะเฮายังบัดแล้วดีแต่เตื้อจะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์อยู่นะรอแหมชุดหนึ่งผู้ก็ห้างไว้เกิงหนึ่งเนอะเนาะเอาไว้แผ่นศิลาฤกษ์แถมชุดหนึ่งญาติโยมนั่งที่รับรองเดิมพักผ่อนสักกรรมกรรมการจ้อยพอลักใดที่โผล่ออกมาก็ไปตอกซ้ำเข้าไปเดี๋ยวคนเฒ่าจะคล้องเขาใส่เนาะสักกรรมหนึ่งคณะเจ้าภาพกำลังตอกไม้มงคลตามลำดับเมื่อตอกไม้มงคลเรียบร้อยแล้วก็จะได้วางอิฐมงคลทองนาคเงินตอนนี้คณะเจ้าภาพคุณแม่พรทิพย์โลตรการพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องกำลังวางอิฐมงคลตอกไม้มงคลเรียบร้อยแล้วเชิญญาติโยมได้ไปนั่งที่รับรองเดิมนั่งเก้าอี้น้ำเย็นๆมีตั้งหลังเนอะญาติโยมมีในถังเมื่อคณะเจ้าภาพได้ตอกไม้ขอเจริญพรเชิญคุณแม่พรทิพย์โรตรการได้วางอิฐมงคลขอเจริญพรขณะนี้คุณแม่พรทิพย์โรตรการได้วางอิฐมงคลขอกราบนิมนต์และพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้วางอิฐมงคลครับขอกราบนิมนต์ครับเจ้าหน้าที่กลางสัปโทนถวายหลวงพ่อตัวนะสัปโทนจ้องหลวงนี่พระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุธริพุนชัยหลวงพ่อได้ถอยไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอนิมนต์นะครับขยับขยายเมตตาบารมีหลวงพ่อนะครับ
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอยู่ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นการวางแผ่นศิลาฤกษ์แล้วเจริญพรคุณแม่พรทิพย์โรจการ และพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ขอกราบนิมนต์ครับกองเกียมตัวเนอผู้เกียมตัวเนอจะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนณบัดนี้ชยันโตโอติยามวเรสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอภราจิตปันรังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนังคาตังสุมังคลังสุปภาเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานารพันธาเทปทากิโตโพธิยามโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปปัตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัมปัตโตปโมทัสสิสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตัวจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานารพันธาเทปทากิเนสาธุสาธุสาธุเอาท่านทั้งหลายได้ร่วมใจกันตอกไม้มงคลและวางศิลาฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนณวัดเหล่ามนทาทิพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นการทำบุญทอดกฐินญาติโยมทั้งหลายตั้งอกตั้งใจร่วมบุญกับคณะเจ้าภาพคุณแม่พรทิพย์โรจการ ได้ตั้งกุศลเจตนาสร้างศาลาการประเรียนถวายในพระพุทธศาสนาในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทองพระเดชพระคุณได้สนับสนุนให้มีการสร้างวัดในพระพุทธศาสนาเพื่อความเจริญงอกงามเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธชนมีสถานที่ใช้สอยในการปฏิบัติทุกวันพระและการทำบุญตามโอกาสต่างๆซึ่งปัจจุบันนี้ในสถานที่นี้ก็ใช้ศาลาชั่วคราวยังไม่มั่นคงถาวรจากนี้ไปอีก 5-6 เดือนก็จะเป็นศาลาที่งดงามตั้งตระหง่านเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธีของศรัทธาญาติโยมต่อไป
ศรัทธาญาติโยมเฮาตั้งใจจะได้ตานตัวเนอะเดี๋ยวร่วมใจกันตานกฐินตัวกันก่อนวันนี้ก็รู้สึกว่าอากาศเป็นใจดีวันพรุ่งนี้ไผ่จะไปเวียงป่าเป้าก็ขอเจริญพรเนอะโดยครอบครัวปุรานิธีในโรงอาจารย์คณะศิษยานุศิษย์ได้ไปร่วมสร้างศาลาการประเรียนขนาดที่เท่ากันที่นี่ไว้ที่ทุ่งเศรษฐีตำบลบ้านโป่งอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายสร้างได้5 เดือนสำเร็จในวันพรุ่งนี้จะทำบุญถวายเจริญพรเชิญญาติโยมทั้งหลายไปร่วมบุญโดยพร้อมกันตอนนี้ทางพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ได้มอบหมายให้คณะแม่ชีได้นำต้นเป็นบริวารกฐินในบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลได้นำต้นอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสักครู่เราก็จะได้น้อมนำถวายพร้อมกันคุณแม่พรทิพย์โรจการท่านอธิษฐานตั้งใจอย่างยิ่งมาครั้งนี้ได้บุญหลายที่ตั้งแต่อำเภอฮอดจนถึงเชียงรายทั่วทุกสารทิศคุณแม่ได้ที่รับรองเดิมเรียบร้อยก็จะได้ประกอบพิธีทำบุญถวายกฐินศรัทธาได้นั่งที่รับรองเดิมเนอะได้ร่วมทำบุญทานกฐินและทานที่ดินศรัทธาที่มีวัตถุมงคลที่มีเหรียญที่มีแผ่นเงินแผ่นทองก็ใจเย็นๆถ้าตอดกฐินเรียบร้อยก็ก้อยทยอยเอามาใส่ในฐานศิลาฤกษ์นี่ใจเย็นๆนำเรียนคณะสงฆ์ครูรายงานและเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ดินแห่งนี้มีอยู่จำนวน2 แปลงแปลงที่1จำนวน3 ไร่แปลงที่2จำนวน4 ไร่เป็นที่ดินของได้ตั้งใจที่จะร่วมบุญกับพวกเราชาวบ้านได้ร่วมใจกันรวบรวมเงินทั้งหมดได้อยู่300,000 บาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายที่ดินทั้ง2 แปลงโดยเจ้าของที่ดินนั้นท่านได้ตั้งราคาที่ดินไว้แปลงละ1 ล้านบาททางคณะศรัทธาญาติโยมได้ร่วมกันรวบรวมปัจจัยได้300,000 บาทยังคงค้างค่าที่ดินอีก1,700,000 บาทจำนวนที่ดิน1 แปลงราคา1 ล้านบาทนั้นคุณแม่พรทิพย์โรจการพร้อมกับลูกหลานได้ตั้งกุศลเจตนาทำบุญถวายที่ดิน1 แปลงจำนวน1 ล้านบาทซึ่งที่ดินนี้ได้มอบโอนณที่ดิน1,000,000 บาทได้ยังคงค้างค่าที่ดินอีก700,000 บาทหลวงพ่ออินผลอินทพโลคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานได้น้อมนำกุศลจะร่วมบุญกับคุณแม่พรทิพย์และคณะศรัทธาญาติโยมร่วมทำบุญกันไถ่ถอนที่ดินจำนวน100,000 บาทญาติโยมท่านทั้งหลายอนุโมทนากับคุณแม่พรทิพย์และคุณเชิดพงษ์
ยังคงเหลือค่าที่ดินอีกจำนวน600,000 บาทญาติโยมทั้งหลายถ้าหากว่าเรายังไม่ได้ค้างชำสินอยู่จะสร้างวัดสร้างวาก็มีแต่ความกังวลใจวันนี้ญาติโยมทั้งหลายได้ตั้งใจมาร่วมกันเพื่อสร้างวัดแห่งนี้ไว้ในพุทธศาสนาร่วมบุญกับคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ขอเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายตามกุศลและเจตนาเราร่วมกันได้ถ่ายถอนที่ดินที่มีราคาคงค้าง700,000 บาทนั้นให้ลุล่วงไปด้วยดีเพื่อการสร้างวัดจะได้สบายอกสบายใจจะไม่มีความกังวลใจอันใดคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ร่วม100,000 บาทคุณอัญชุลีผ้ากฐินและบริวารตามลำดับและถวายทายทานแด่พระสงฆ์เดี๋ยวรอสักครู่นะศรัทธาญาติโยมยังมีศรัทธาที่ตั้งเจตนาจะร่วมกันชำระหนี้ที่ดินที่คงค้างตอนนี้มีผู้ที่ตั้งเจตนาจำนวน4 ท่านคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วโดยคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วและลูกหลานจำนวน100,000 บาทคุณพ่อธีรพงษ์คุณแม่ศรีจันทร์ปุรานิธี100,000 บาทคุณอัญชุลีวงวาสิน100,000 บาทก็ขออนุโมทนาและแม่ทีโสพินตันอนุกุล5,000 โมทนาสาธุศรัทธาเราจะร่วมบุญ150,000 บาทขาดไป395,000 บาทศรัทธาเราจะร่วมบูชาบารมีธรรมของหลวงปู่สาธุญาติโยมตอนนี้ด้วยบุญบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่และศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายแม่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลได้แผ่เมตตาบารมีพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์จำนวน200,000 บาทญาติโยมอนุโมทนาสาธุนะสาธุขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์ศิษย์กตัญญูหลวงปู่พระพรหมมงคลได้ร่วมกันชำระหนี้ที่ดินที่คงค้างพร้อมกับคณะพระเดชพระคุณพระศิลปาจารย์จำนวน200,000 บาทคุณแม่พรทิพย์โรจการจำนวน200,000 บาทหลวงพ่ออินผลอินทพโลคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วจำนวน100,000 บาทคุณพ่อธีรพงษ์คุณแม่ศรีจันทร์บุรานิธีจำนวน100,000 บาทอนุโมทนาสาธุทุกท่านคุณแม่ชีกนกศรีอีก10,000 บาทและคุณแม่ครูอิสราอีก 5,000 บาทตอนนี้ครบแล้วจำนวน700,000 บาทศรัทธาญาติโยมสาธุดังๆเด้อสาธุเกิดมา
ชาติไหนไหนถึงพระนิพพานจะไม่มีหนี้เลย สาธุสาธุสาธุต่อไปเชิญคุณแม่ได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินศรัทธาว่าตามเปิ้นดังๆเนอะค่ะวันนี้ได้ทำหลายอย่างได้วางศีลฤกษ์แล้วก็ได้ทอดกฐิน แล้วก็ได้ซื้อที่ดินตอนนี้ที่ดินก็ไม่ติดแล้วเราได้ครบแล้วทุกคนที่ร่วมกันในที่นี้วันนี้ที่ทำบุญนี้เกิดมาชาติไหนไหนก็ไม่ให้มีหนี้มีสินนะคะ ให้มีกินมีเหลือใช้ค่ะอันนี้ก็เป็นพรอันประเสริฐนะคะควรจะทำนี่ฉันทำครั้งที่2แล้วเคยทำครั้งหนึ่งแล้วที่วัดพระธาตุศรีจอมทอง แต่ตอนนี้ที่นี่ครั้งที่2ให้ปลดหนี้ไม่มีหนี้ค่ะตอนนี้เราก็สบายใจไม่มีหนี้แล้วเราก็ถวายกฐินเลยค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตรงนี้ตรงกึ่งกลางนี่ อิมังมะยังพันเตสัปปะลิวาลังกะทินะจีวะละทุตสังภิกขุโอโนชยา สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ อิมัง อิมัง สัปปะลิวาลัง สัปปะริวารัง กะทินะจีวะหลัง กะทินะจีวระทุตสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันเหตาวา ปฏิคเหตวา จะ จะ อิมินา อิมินา ทุสานะ ทุตเสนะ กะทิมัง กะทินัง อัตถบุ อัฏฐระตุ อัมหากังดวะ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ มาตา ติ ปิ กัน ตุ จะ อาทีนาจะ ปิยะชานานัง ปิยะชะนานัง ทีฆะละตัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ อิตายะ สุขายะ สุขายะ เดี๋ยวใกล้ติดปากข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร ผ้ากฐินจีวร กับของบริวารเหล่านี้ กับของบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอ กันทั้งของบริวารนี้ กับทั้งของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลา ข ย องข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว ครั้นรับแล้ว จงการกฐิน จงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ปุถุชนทั้งหลาย และแก่ปิยชนทั้งหลาย มีพระเดชพระคุณ มีพระเดชพระคุณ พระพรหมมงคล พระพรหมมงคล หลวงปู่ทอง หลวงปู่ทอง สิริมังคโล สิริมังคะโล เบียดมันดา บิดามารดา ปู่ย่าตา จารย์ ตลอดกาลละนานเธอญ ตลอดกาลนานเถิด สาธุ เดี๋ยวรอคุณแม่ได้เข้าไปนั่งที่พักรับรองเดิมก่อน
พระสงฆ์จะได้ประกอบพิธีอุปโลกผ้ากฐินก็จะได้เป็นการประเคนถวายทายทานแด่พระสงฆ์ตามลำดับที่ดินของเราได้ถ่ายถอนเรียบร้อยทั้งหมดขอเจริญพรคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ถือโฉนดที่ดิน2 แปลงทางเจ้าของที่ดินคือลูกหลานของคุณแม่นวลแซ่หยีได้ไปทำการโอนเป็นที่เรียบร้อยโดยระบุชื่อที่ดินผู้รับคือพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์ในลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลทางคณะศิษยานุศิษย์ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ช่วยประสานงานเรื่องการสร้างวัดให้ลุล่วงไปด้วยดีและพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์จะได้ตั้งกุศลเจตนาเป็นภาระธุระช่วยในการยื่นเรื่องสร้างวัดต่อสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่ต่อไปนะครับเชิญคุณเชิดพงษ์แม่พรทิพย์โรจการได้นำโฉนดที่ดินถวายแด่คณะสงฆ์ขอเจริญพรถวายพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์เลยนะคุณแม่ศรัทธาเฮาปนมมือพร้อมกันอนุโมทนากับเจ้าภาพเนอค่าที่ดินจำนวน 700,000 บาทเราทั้งหลายได้ร่วมใจกันอนุโมทนากับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์และคณะเจ้าภาพพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์ได้ร่วมทำบุญจำนวนคุณอัญชุลีวงศาสินจำนวน 100,000 บาทและคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานอีกจำนวน 100,000 บาทคุณแม่ชีกนกศรี 10,000 บาทคุณครูอิสรา 5,000 บาทรวมแล้วค่าที่เราคงค้างชำระจำนวน 715,000 บาทได้ถวายณวันนี้เป็นที่เรียบร้อยอนุโมทนาต่อไปป้อนานอาจารย์นาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลตอนที่ท่านยังมีสังขารอยู่ไปกินไปตานที่ไหนหลวงปู่ก็จะบอกคือป้อนานอาจารย์ได้สุมาควตานเจริญพรลูกหลานของแม่นวลแซ่หยีได้มารับเงินค่าที่ดินจำนวน1 ล้านบาทที่คุณแม่พรทิพย์โรจการได้ร่วมบุญในวันนี้ขอเจริญพรตอนนี้ต่างลูกหลานของแม่นวลแซ่หยีเจ้าของที่ดินได้มารับเช็คเงินสดจำนวน1 ล้านบาทจากคุณแม่พรทิพย์โรจการที่ดินก็โอนกันเป็นชื่อของพระเดชพระคุณพระศรีศิลปจารย์พระเดชพระคุณก็จะได้ร่วมกันสร้างวัดในพระพุทธศาสนาญาติโยมการสร้างวัดนั้นถ้าเป็นชื่อของพระทางสำนักงานพระพุทธศาสนานี่จะอนุญาตง่ายที่สุดบางทีชื่อเป็นของโยมผู้ชายผู้หญิงไม่ยอมสร้างวัดไปแล้วก็ฟ้องร้องกันบางทีเป็นเขตเหตุนานาพร้อมศรัทธาแม่พรทิพย์โรจการได้นามว่ามนทาทิพย์10 ปากว่าต้องเข้ามาดูด้วยตาพาประสานและรับรู้ด้วยใจใฝ่ดวงมาร100 หัตถ์ผ่านล้านมือถือพนมโมทนาสาธุการทุกท่านผ่านทางเสียงส่งสำเนียงแซ่ซ้องครองสุขสม
แม่ตรมชมแต่ชื่นระรื่นเทินอะหังวันตามิสัมปวัตุตานังสัพพังโตสังคัมมะทะเมพันเตสาธุสาธุโอกาสะคาแดสัพพัญญังเครื่องกระถินนาตาลพร้อมสหบริวารมนมากตัวทุกภาคนานโมละศรัทธาผู้คานตั้งหลายได้คงควายมาตกแต่งสปะแห่งตานาอันหามาได้โดยจบประกอบโดยเจตนายามเมื่อดาแต่งห่างเกิดร่ำสร้างกฐินทานได้และโดยใจลงลืมไปพลังพลาดโดยความประมาทลาสาก็กลัวเป็นภัยญาโทษใหญ่จึงตกแต่งแปลงดารอมนำมายังมาโทบุพาลาจาดวงดอกเขาตอกและลำเตียนแม้จำเนียนไว้เหนือคันน้ำจวนจันสุขันโททากะเข้ามินสมปอยหอมชื่นจ้อยนาขอสมมายังสัพพมปริวาราหลายเยื่องอันเป็นเครื่องกฐินทานขอเครื่องกฐินทานเจ้าได้เมตตาภายโพธิ์โปรดเธอเป็นนาทิวิปโกอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมกรรมอันแก่นกาแก้สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้คานตั้งหลายจุตนจุวรองค์องค์จุโคจุคนจุน้อยใหญ่ใจยิ่งนั้นจุงจักเมกายะตัวเรวจีตัวเรมโนตัวเรกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิตะโตสังอสันจิจโตสังอติตะโตสังอนาคตะโตสังปัจจุบันโตสังสปังโตสังฆมันตุโนอัญเชิญเทวดาอย่างสักน้อยเดียวนะครับโสนันโตพลโตเทวานาการาชาอินโตยมราชากัปปาราชาทรณีสิริมาคุตตาพิธานาอวาสาราคาปุภการาเทวาโมทันตุปุญญังโนวราตนาเศเทตัสสมาตุมเหหิอนุโมตมานาโยสันนิสินโนวราโพธิมูเลมรังสะเสนังมหาติวิจัยโยสัมโพธิมาคัจฉิอนันตัญญาโนโยโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสาธุสาธุโอกาสสิริวิสุทธิมกุตตะปวโรส
โสดอุดมพระบรมทิศไรยรัตนันแผ่วพระแก้วเจ้าตั้งสามประการตีขการะวันนี้ก็จักได้ทำกฐินทานอันเป็นกาลทานอันลำเลิศเธอได้บังเกิดเจตนาแก่เจ้าภาพแม่พรทิพย์และลูกเต่าเหล่าแลนโลโอตรการและพี่น้องศรัทธาจุคุณจุผู้ก็ได้หากฐินทานเพราะว่าอานิสงส์ของกฐินหาประมาณบทใดดังพระพุทธเจ้าเทศไว้เมินนานในสมัยการพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะยังมีตุกตะคนใจเศรษฐีชื่อว่าตินนบานมีใจดีบ่เศร้าหันท่านเจ้าเศรษฐีตกแต่งดาองค์กฐินลำเลิศมันก็ได้บังเกิดเจตนาเท่าว่ามันหากมีวัฏฏาเสื้อผ้าเก่าๆชุดเดียวนั้นเรานุ่งทำการก็เลยไปเสาะแห่ใบไม้มาปานห่อห่มหยิบห่มตุ้มปกกายแล้วก็เสาะเอาผ้าไปขากาคนเขาก็ประมาทไข้หัวมันก็บอกกลัวบ่แยนออกปากตาลไข่คานว่าโอ้ยนอแค่นี้นอตุกผ่านยากไรปางนี้บ่มีเสื้อผ้านุ่งครัวใบแต่จากนี้ไปแหมแสนจาดบุญจักอาจเตรียมตันพาทิพย์อเนกอันนันมากนานนาจักมีมาแก่ข้าบ่สงสัยมันก็ขายพาไปได้เงิน1 บาทก็ขออนุญาตหอมด้วยใจบานผ่องแผ้วท่านเศรษฐีก็นำเงินไปซื้อแล้วยังได้และเค็มก็เป็นอันเต็มบริบูรณ์ครบไขว้ยามนั้นใส่ก็ได้บังเกิดอัศจรรย์แผ่นดินอันกว้างใหญ่ล้องครางไขว้ตึงกลมไว้วันเทิงพร้อม16 ห้องฟ้าก็แม่โรวนร้องโดยก็แม่ครวนคลางเป็นมหาปางอันใหญ่ดังพับเสียงควายเมืองปาลาณสีพระเจ้าพรหมทัตมีใจดีบ่เศร้าเลยแต่งตั้งฮือตินบานหนุ่มเนาจากตุกขตะขอทานได้เป็นเศรษฐีองมีแต่เก้าศรัทธาผู้ขาดตั้งหลายอันมีแม่พรทิพย์โรตการดันเล่าก็ได้หาผ้ากฐินมาฮือเป็นตาลด้วยใจบานผ่องแผ้วสละแล้วหามามีสมณพันธาหลายสิ่งตกแต่งยิ่งดีงามเป็นไปตามจารีตบ่ได้ผิดเสียในมีถึงผ้าไตรจีวรอัฐบริการสหบริวารมวลมากก็เป็นอันของผู้ขาดตั้งหลายหากนำมาจักถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและนิมนต์นาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเราก็ขอคือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันเป็นตัวแทนแห่งพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการมีใจบานผ่องแผ้วปฏิกหารับเอาแล้วอย่างเครื่องกฐินทานพร้อมกับบริวารใดสมดังเจตโนวรปณิธานมีนิพพานเป็นยอดอย่าได้กาดได้แก่ดังผู้ขาจักได้วางเวรเกณฑ์ถวายตามมกถภาษาบาลีวาสาธุโอกาสะอุปาสกะอุปาสิกาจาละปฏิกมามาตาปิตา
สหายาติการดังสหปัจจยทายกาธิสหวยาวัจจะการาจะสหอนุโมทกาจะนานาทิสาหิอาคตาสมานะฉันทาหุตวาอิมังกถินะจิวระทุตสังสกัจจังเตมะปูเจมะทุติยัมปิตะติยัมปิอิมังกถินะจิวระทุตสังสกัจจังเตมะปูเจมะพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธคารโวธัมโมคารโวสังโฆคารโวนะโมวิสุทธังติปเวกะนาทังสวากาตังวิมลังทักขินะหัตถังสัพพะสัพพังโตสังฆมันตุโนเราท่านทั้งหลายได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกับบริวารไปเรียบร้อยแล้วเมื่อตะกี้เจริญพ่อแม่พรทิพย์โปรดการหรือคุณแม่จะมอบหมายให้ลูกหลานได้นำผ้าไตรมาวางท่ามกลางระหว่างสงฆ์ก่อนขอเจริญพรจำนวน3 ไตรคุณแม่ท่านจะมาเองเลยก็ขออนุโมทนาได้นำผ้าไตรมาวางที่ผ่านแว่นฟ้าท่ามกลางระหว่างสงฆ์พระสงฆ์จะได้อุปโลกผ้ากฐินตามลำดับไปเชิญคุณพ่อธีรพงษ์และคุณแม่ศรีจันทร์ปุรานิธีได้ประเคนผ้าไตรที่พระสงฆ์อันดับคุณแม่นั่งที่นี่ก็ได้ปนมมือรอพระสงฆ์อุปโลกเรียบร้อยก็จะได้ประเคนทายทานเลยศรัทธาเฮาตั้งใจปนมมือเนอะนิมนต์ครับผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะปริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณแม่พรทิพย์คุณดุษฎีโรจน์ตระการพร้อมด้วยคณะศรัทธาทุกท่านผู้ประกอบศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาท่วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งหลายยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำกฐินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตและมีคำพระอัฏฐกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8 ประการ
มีบุพกรเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกัตถินฐารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใดจงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิดผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอนิสังสบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรแก่พระธนชาวรยาโนผู้มีความสามารถกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้พระสงฆ์ทั้งปวงถ้าเห็นไม่สมควรจงได้ทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิดเชิญคุณแม่พรทิพย์โรจน์ตระการได้ประเคนพระพุทธประเคนบริวารกฐินพร้อมกันประเคนผ้าไตรเรียบร้อยประเคนบริวารกฐินเรียบร้อยประเคนพระพุทธขอเจริญพรเชิญแม่ชีกนกศรีสิทธิชัยและแม่ชีอัชราบุริมจิตได้ถวายต้นบริวารกฐินพระเดชพระคุณหลวงปู่ขอเจริญพรแม่ชีทั้งสองท่านเชิญคุณแม่ประเคนพระพุทธและพระสงฆ์รูปที่หนึ่งขอเจริญพรแม่ประเคนพระพุทธและพระสงฆ์รูปที่หนึ่งเรียบร้อยก็ขอเจริญพรได้นั่งที่พักรับรองเดิมเชิญคุณพ่อธีรพงศ์ปุรานิธีได้ประเคนทายทานถวายพระสงฆ์คุณแม่ศรีจันทร์ปุรานิธีได้ประเคนพระสงฆ์รูปต่อไปเจริญพรคุณอัญชุลีวงวาสินคุณพิญญภักดิ์ปุรานิธีคุณอภิรดีปุรานิธีเจริญพรแม่ชีโสภินตันอนุกุลขอเจริญพรได้เข้าประเคนพระสงฆ์เมื่อทุกท่านได้ประเคนเรียบร้อยแล้วก็จะได้รับพรตั้งปุ้นก็ขอเจริญพรคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วได้ประเคนถวายพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าวาดวัดพระธาตุนริพุนชัยเจ้าคณะจังหวัดลำพูนขอเจริญพรคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้ว
เชิญคุณแม่ได้นั่งที่พักรับรองเดิมเอาน้ำหยาดไว้หั่นนะเนอะเดี๋ยวแม่เพิ่นจะไปปุ่นนะก่อนที่จะได้รับพรจากพระสงฆ์ทางศรัทธาสาธุชนที่อุปถัมภ์วัดเหล่ามนทาทิพย์จะได้มอบต้นมนทาจำนวน2 ต้นมอบไว้ให้เป็นที่ระลึกมอบแก่คุณแม่พรทิพย์คุณแม่จะได้นำต้นมนทาไปปลูกตำรวจเอกสุทัศน์อินตาเปี้ยและสบต.เพียรศรีประทุมทาในนามตัวแทนของพี่น้องศรัทธาวัดเหล่ามนทาทิพย์นำไปมอบให้กับคุณแม่ตามลำดับแล้วเราก็จะได้รับพรต่อไปสำหรับต้นใหญ่ต้นรวมนั้นเราล้วงฝ้ายแล้วเนอะญาติโยมได้ประเคนเอาฝ้ายประเคนเอาได้ประเคนถ้าศรัทธาเฮาแล้วใจก็เดี๋ยวรอเจ้าภาพเปิ้นปิกมดก็นิมนต์ท่านหัวหน้าที่ประสงค์ท่านวันใหม่ไปรับประเคนในลำดับสุดท้ายขออนุญาตได้แก้ไขชื่อเมื่อตะกี้นี่ได้อ่านชื่อคุณแม่ชีพร้อมกับนามสกุลเปิ้นผิดไปต้องขออภัยแม่ชีกนกศรีสิทธิชัยแล้วก็แม่ชีอัชราบุริมจิตได้ร่วมทำบุญบริจาคชำระค่าที่ดินขออนุโมทนาด้วยเมื่อทุกท่านได้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วมอบต้นมนทามอบแก่คุณแม่พรทิพย์เรียบร้อยเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจรับพรประสงค์จะอนุโมทนาตามลำดับยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวันจันตุสัมภโรโควินาเตปวัตตันตรายโยสุขิติกายุโกภวสัมเพียติโยวิวาจันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวัตตันตรายโยสุขิติกายุโกภวสัพเพติโยวิวาจันตุสัมภโรโควินาสเตภวัตตันตรายโยสุขิติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวังกาเลทัฏฐาน
นติสัพพัญญาวทันโยเวตมัจจรากาเลนะทินนางอริเยสุอุจุปเตสุตาติโสเวปัสสนมานาตาสวิปุราโหติทักขินาเยตัตตะอนุโมทันติวายาวัจจังกโรนติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภากิโนตัสสมาทเตอัปปติวานาจิตโตยัตถทินนางมหัปปะลังปุญญานิปะละโลกาสมิงปฏิทาโหติปานินันติอายุวัตตะโกธนวัตตะโกสิริวัตตะโกยสวัตตะโกปะละวัตตะโกวันนวัตตะโกสุขวัตตะโกโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะชยสิทธิทานังลาภังโสทิภพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพกังบุติจะยสวาสตวาสาจะอายุจะเจวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิสาธุสาธุสาธุครับต่อไปกล่าวคำแผ่เมตตาแบบภาคกลางเนอะครับว่าตัวปออาจารย์เนอะปวงข้าสำรวมจิตน้อมอุทิศแผ่เมตตาแก่สัตว์ทั่วโลกาบรรดามีชีวีครองสัตว์ทั้งหลายอย่าผูกเวรคิดเขี้ยวเข็นตอบสนองสัตว์ทั้งหลายอย่าคิดปองจิตขุ่นข้องเบียดเบียนกันสัตว์ทั้งหลายจงพ้นทุกข์ประสบสุขเกษมสันต์ทุกชีวิตตั้งจิตมั่นเมตตากันนิรันดร์การบุญใดข้าได้ทำจงน้อมนำแผ่ไพศาลพ่อแม่และวงวานครูสัตว์โลกทั้งใหญ่น้อยโปรดจงคอยรับบุญไว้พ้นโศกห่างโลกไกลและปลอดภัยโควิดเทินครับแผ่เมตตากำเมืองเห็นหน่อยนะพวกค้างนะเตวาโหนตุทุกขปโมจันโตสัพเพโหนตุทุกขปโมจันโตสัพพะสัมปตินางสามิจันตุโว เชิญทุกท่านได้วันตาน้อยที่รูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่ก่อนแล้วก็วันตาน้อยพระเดชพระคุณพระพันเตสัพพังอปาราตังกัมมะทะเมพันเตมยากตังปุญญังมินาอนุโมติตาปังสามินากตังปุญญังไม
ตาพังสาธุสาธุอนุโมทา วันตาน้อยพระเดชพระคุณพระศรีศิลปาจารย์เนอะวันตามิพันเตสัพพังอาปะลาทังคามาทะเมพันเตมยากตังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิอัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุเชิญทุกท่านลาพระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิเชิญทุกท่านได้กลับบ้านโดยสวัสดิภาพขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านศรัทธาฮือระมัดระวังเนอะการเดินทางลุกฮือเหลวเตียวฮือพอศรัทธาที่อยู่เข้ายังมีโรงทานอยู่ตังในวัดเนอะมีโรงทานศรัทธาไปรับประทานอาหารได้โรงทานที่ตังในวัดนิมนต์ตุลุงยองครับนิมนต์ต่อครับท่านมหาเกียมตัวเนอะมหาสมชาติเกียมตัวเก็บครัวเลยเลยสอบตอนนี้ก็ยกให้เลยฮะ ขอบคุณทั้งเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหญ่แล้วก็ในเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์นะฮะแต่ถ้าหากว่าท่านเดินทางก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยไว้สาครูบาบุญกรรมนะครับเนอะ วัดมงคลวารีก็วันนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดีเต็มอกเต็มใจที่เปิ้ลปลดหนี้เนาะเจ้าภาพใจบุญในทุนใจดีแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ไปสร้างบารมีด้วยการแถมที่สำนักสงฆ์ที่พักสันตอหรือว่าทุ่งเศรษฐีนะวันพรุ่งนี้เนาะขอบคุณทุกหน่วยงานทุกเสียงทุกสายทุกท่านที่ได้มาทั่วสารทิศศรัทธาอีป่ออีแม่เนอวันนี้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับศรัทธาอีป่ออีแม่ตั้งหลายแล้วเนาะวัดเหล่ามนทาสิ่งที่เป็นปัญหาเอาสาธุสาธุเนาะร่วมบุญเอาร่วมบุญกฐินวัดเหล่ามนทาเนอะโยมแม่บัวพันธ์ปัญญาบ้านสันปอตำบลสันต้นมื้ออำเภอแม่อายร่วมบุญทอดกฐินวัดเหล่ามนทา1,000 บาทป้านานพ่ออาจารย์มาครับเด้อป้าพันนี่แหม1,000 บาทป้าพันพี่น้องแม่บัวพันธ์ปัญญาแม่อายเนาะวันนี้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นอีป่ออีแม่ได้ฟังพร้อมกันครับอาตมาเหมือนกันเป็นสิ่งที่ฟังไปแล้วก็ขนลุกเนาะสิ่งที่เป็นปัญหาเคยคิดว่าหลายปีกว่าเขาจะแก้ที่ดินเปิ้นครบเปิ้นปอแต่วันนี้
สิ่งเหล่านั้นได้มาลายหายไปโดยปารมีธรรมของครูบาอาจารย์หลวงปู่นะศิษย์กตัญญูของหลวงปู่ทองท่านเจ้าคุณหลวงป้อหลวงปู่ได้เป็นเก้าเนาะพร้อมกับโยมแม่พรทิพย์โอ้สาธุประจันเดินสุขดีมีสุขเนอะเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะสาธุสาธุโยมแม่สาธุบุญรักษาเด้อฮะโอ้ซองล่ะโอ้ยใดดีนี่อยู่กุฏิพุ่นนะ ขอขยมบ่มีเดี๋ยวส่งเอาบ่เดี๋ยวอูกันต่างหลายเนาะต่างนี้อีแม่เอาอันที่อยู่มาให้เฮาสาธุสาธุบุญรักษาศรัทธาญาติโยมเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเนอะโยมศรัทธาญาติโยมเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยกราบเมตตาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่เมตตารับนิมนต์มาครับก็ศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนเนอะคือท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุลุงก็ผมจะเดินทางก่อนเนอะทุลุงจะได้อู้ไกจ่ากับศรัทธาญาติโยมขอบคุณท่านพระมหาเตยเนอะนะก็เดียวกันเนอะสำหรับต้นเงินนะฮะไปฟังนับเตื้อรอตังพี่น้องศรัทธาเปิ้นได้ปิกบันปิกจองก่อนคณะกรรมการการเงินก็ดีนะพี่น้องบ้านเราไปฟังปิกเตื้อจะได้เคลียร์พื้นที่หลายอย่างอยู่แล้วก็เก็บอัฐบริขารเป็นบาทจีวรเนี่ยอย่างต่างๆเนาะเดี๋ยวก็เขาเก็บเขาตีเขาต่างรอสักกรรมรอรถเดี๋ยวย่ำแล้วด้วยนะเดี๋ยวจะไปสวดอยู่นะ จะไปกรานกฐินอยู่จะไปวัดใดเนี่ยวัดเหนือวัดใต้ก็เดี๋ยว แต่มันหลายวัดแต่โอ้แต่ขอบคุณเจ้าพี่ในน้องศรัทธาเนอมาทั่วสารทิศตกเหนือออกใต้ในนามของคณะศรัทธาวัดเหล่ามนทาถ้าหากว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ขาดตกบกพร่องไปก็ดีก็ต้องขอสุมาอภัยเนอะบ่ได้ตักตายบ่ได้ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่บ่ได้กำแขนแงนพอหน้า แก่งเพชรแก่งเกมไปในนามของพระหลวงทรง ปอกเกาเจ้าบ้านต้องขอสุมาอภัยตัวเดินทางโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยนะบูนวันที่18ธันวาปะกันดำกรรม งานปั้นพระเจ้าตันใจเนี่ยที่เฮาวางศิลาฤกษ์เนี่ยกะจะได้ปั้นพระเจ้าดำขอบคุณทางคุณโยมแม่ชีตัวเนื้อโอ้พี่น้องตาล้อก็มานักมาหลาย ปนานมอยเก่าพ่อสุทัศน์เก่าพ่อหลวงเก่าเนาะมากันหลวงหลายดังนั้นก็ครูบาเนาะครูบาอริยทรัพย์ ครับแล้วก็ตังพระหลวงใจพรยินดีนะพี่ตัวพี่จอยไปแล้วก้า ตัวพี่จอยก็อู้เน็ตเอาแล้วนอกสดาญาติโยมตอนนี้ไผ่ที่มีของดีในมือมีแก้วแหวนแสนสิ่งมีแผ่นดวงที่ค้างอยู่ในกระเป๋าเอามาใส่ที่หลุมเลยคือเวลาแถม1 ชั่วโมง เดี๋ยวเพื่อจะปิดแล้วนะไผ่มีของดีที่ว่าอยู่ค้างอยู่นะฮะ โอกาสดีสุดท้ายนะเขาจะได้ปิดหลุมละหลุมลูกหลุมวางศิลาฤกษ์นะไผ่ยังมีอยู่ก็ เอามาใส่เลยนะฮะมีแหวนเพชรแหวนพลอยมีเหล็กใส่แกนมีแหวนใส่ก้อยมีสร้อยสังวานเอาใส่เลยแม่เอาใส่วันนี้จะได้นักหรือเก่าก่อน ในตอนนี้ก็รถกำลังติดนะญาติโยมทั้งหลายโอ้ยวันนี้วันค่ำวันนี้มออีนะวันพวกซ้ำจะหลองนะคนจะหลายที่สันต่อ แหม5 เดือนมาปะกันเนี่ยงานจะหลองปล่อยอันศาลาการประเรียน เพราะว่ามีเจ้าภาพตะกี้เป็นดีปลื้มปิติยินดีเนาะเสดดังอย่างแถม700,000เนี่ยอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมฝากเป็นเงินเป็นทองได้ปลดหนี้ไปเลยปริยาย
เดี๋ยวตุลุงก็จะได้ลาสถานีก่อนเนาะขอบคุณน้องสมณเณรตะวันเนอะแล้วก็ขอบคุณดังตุพี่หนุ่มโดยทีมงานของวัดฝายเห็นได้มาถ่ายทำทั้งภาพทั้งเสียงจนปริโยสารเสร็จสับเรียบร้อยจัดตัดเข้าสู่สถานีปกติเนอะขอบคุณที่พี่น้องสถานญาติโยมได้ฟังกันเนาะขอเจริญพรเนอะอยู่ดีมีสุขเนอะแล้วก็ทางวัดฝ่ายวัดอันนี่ตัวเนาะ วัดอันห้วยตองซักตัวเพราะว่าจับเวลาที่จะได้ตัดเวลาตัดสายขอบคุณโรงพยาบาลลอยดอด้วยเนอะสอบตด้วยแล้วก็ทางงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขแล้วก็คุณพยาบาลคุณหมอทั้งหลายโอ้ตะกี้ตุลุงไปวัดความดันน่ะ190ป่ายหมอจะบ่ตกใจตุลุงพักก่อนทำใจดีๆไว้นะมาพักกัน15 นาทีวัดพอทำกรรม155ยังแปลน้อย154ก็ที่จะมาเจ็บหัวงอกงามนะมันฮ้อนจ้ะขอบคุณเนอะโรงพยาบาลดอยหล่อแล้วก็ทางคุณหมอทั้งหลายขอบคุณท่านพระจันทร์วรรณชัยเนอะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยวันที่6ปะกันที่วัดพุทธศรีคีรีอ๋อจ้ะเดี๋ยวพี่น้องลำปางเดี๋ยวเอาของไว้ที่กองอำนวยการนะจะไปส่งตุลุงเอ๊ะใช่กะอ๋อลุงยังมีรถด้วยนะเดี๋ยวเจ๊ไปไหนเจ๊ซาเล้งไปไหนปะได้ซาเล้งไปพี่น้องลำปางได้ไปสวดการกฐินอยู่ม่วนได้ มีรถนะรถมีนะสตางค์มันหนึ่งเศร้าเนี่ยสตางค์มันหนึ่งเศร้าเก็บตามเสียงมันหนึ่งเศร้า ก็ศรัทธาญาติโยมตอนนี้นะครับจะช่วยกันถ้าอยู่ว่างๆก็ซ้อนเก้าอี้ตัวแยกกันหลายเหมือนเปิ้นเล่นแยกกันคนเดียวก็อีทีมไต่ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงตัวนะกูแดงมิวสิก